สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเห็นจากภาพกว้างเปิดรายการมาก็จะเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในรายการซึ่งตอนนี้อยู่ในกระแสสังคมอย่างมากนะครับคุณผู้ชมท่ามกลางความเจ็บปวดและน้ำตาของเขาก็ได้จุดชนวนปรากฏการณ์ในสังคมที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับคุณผู้ชมวันนั้นที่เขาตัดสินใจที่จะนำเรื่องราวของเขาพูดออกมาให้กับสังคมก็กลายเป็นว่าเป็นการส่งพลังให้กับใครอีกหลายคนที่อาจจะต้องอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเขาเป็นเหมือนแสงสว่างให้กับพวกเขานะครับคุณผู้ชมความกล้าหาญที่เขาตัดสินใจออกมาพูดในวันนั้นนี่คือประเด็นสังคมที่มันเกิดขึ้นณวันนี้ความตั้งใจของรายการจริงๆมีการนัดคุณทรายตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วคอนเฟิร์มมาเป็นวันนี้นัดกันก่อนที่จะเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ที่เกิดแรงกระเพื่อมในสังคมนะครับคุณผู้ชมวันนี้สิ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมได้รับจากรายการก็คือกำลังใจสำหรับใครที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ใกล้เคียงกับเขาและให้มองผู้ชายคนนี้ในมิติความรู้สึกของเขาที่เขาต้องเจอและสิ่งที่เขาจะทำไปในอนาคตในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับมีหลายคนที่เก็บความเจ็บปวดคล้ายๆกับคุณทรายเนี่ยเก็บมาตลอดชีวิตและพอคุณทรายออกมาพูดกล้าหาญที่จะเก็บความเจ็บปวดนั้นออกมาพูดกลายเป็นว่ามันปลดล็อกให้ใครอีกหลายๆคนอยู่บนโลกโซเชียลตอนนี้ก็ออกมาพูดในสิ่งที่พวกเขาต้องเจอกันบ้างเซฟโซนที่เรียกว่าครอบครัวหรือคนใกล้ตัวไม่กล้าบอกใครแต่วันนี้บาดแผลและหยาดน้ำตาของคุณทรายกลายเป็นแสงสว่างและเป็นความกล้าหาญที่ช่วยปลดล็อกให้กับเหยื่ออีกนับไม่ถ้วนได้มีเสียงดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้คุณทรายกลับมาในรายการอีกครั้งหนึ่งจะพูดในหลายๆมิติขอต้อนรับก่อนนะครับคุณทรายสกอตนัทอรุณะท้องทะเลและสัตว์ป่าครับสวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับแง่มุมของกฎหมายแน่นอนฮะวันนี้มาให้ข้อคิดและก็มุมของกฎหมายนะครับก็คือทนายเจมส์ทนายนิติธรแก้วโตครับสวัสดีครับผมขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะคุณทรายกลับมาสู่รายการถกไม่เถียงอีกครั้งหนึ่งอันนี้ครั้งล่าสุดที่เราเจอกันในรายการถกไม่เถียงคุณทรายมาครั้งนั้นนะฮะถ้าเรามีภาพนะคุณผู้ชมล่าสุดก็คือเมษายนปีที่แล้วปีประมาณปีหนึ่งพอดีเลยนะใช่เมษายนเมื่อปี 2568 นะครับในรายการถกไม่เถียงวันนั้นมานั่งตอนนั้นยังขึ้นหนาวว่านักอนุรักษ์ทะเลรอบนี้มีนักอนุรักษ์ทะเลแล้วสัตว์ป่าด้วยใช่ไหมณตอนนั้นเดี๋ยวเราจะมีภาพขึ้นมานะครับแล้วก็คือครั้งล่าสุดที่เราเจอกันในรายการถกไม่เถียงแต่จะมีส่วนของถกใจนี่คุณทรายตอนนั้นผมยังยาวอยู่เห็นไหมจำได้ใช่ไหมฮะมานั่งกับผมวันนั้นนะครับและเราก็เจอกันอีกนะฮะก็คือในเดือนมิถุนายนปีที่แล้วเช่นเดียวกันนะฮะในเกมถกใจคนค้นหมาป่านี่แล้วคุณจำหมวกในใบนี้ได้ไหมจำได้ยังมีอยู่ไหมยังเก็บอยู่ใช่ไหมหมวกใบนี้นี่แล้วก็นี่เกมหมาป่าที่มาเล่นในครั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะฮะคุณผู้ชมนอกจากเรื่องราวชีวิตทั่วไปเราจะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับอัปเดตชีวิตในมิติต่างๆซึ่งผมได้หารือกันแล้วและได้หารือกันแล้วจะพูดคุยนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมนะครับต้องย้ำกันนี้ครั้งนึงนะครับโดยปกติแล้วเรื่องราวความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและในฐานะสื่อนะครับเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับระมัดระวังเรื่องนี้อยู่แล้วนะฮะเพื่อที่จะปกป้องสิทธิและความเป็นส่วนตัวของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกๆคนและแน่นอนว่าจะต้องอยู่ภายใต้ข้อบังคับของกสทช.ด้วยนะครับวันนี้คุณทรายเลือกที่จะมานั่งในรายการถกไม่เถียงยินดีที่จะแชร์เรื่องราวบางมุมของคุณทรายเพื่อเป็นประโยชน์และเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมใช่หรือไม่ครับขอยืนยันตรงนี้ครับทรายยืนยันแล้วก็ทรายมาด้วยการตัดสินใจของตัวเองครับและผมขอพูดตรงนี้นะครับหากมีคำถามไหนหรือประเด็นไหนนะฮะทนายเจมส์คุณทรายถ้าคุณรู้สึกไม่สบายใจบอกผมเลยนะผมข้ามเลยไม่ต้องตอบได้โอเคนะโอเคสภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับมีคนเข้ามาส่งกำลังใจให้กับคุณเยอะมากเลยนะฮะตั้งแต่เกิดเรื่องมันหลายอย่างมากครับทรายคิดว่าคนทรายอธิบายไม่ออกหรอกว่ามันรู้สึกอะไรบ้างนะคือมันเป็นความรู้สึกแปลกที่แบบคือตอนที่เราตัดสินใจที่จะทำไปเราถูกกดดันให้เลือกระหว่างชีวิต
ครอบครัวที่เราเคยหวังไว้กับชีวิตของตัวเราเองครับฉันคิดว่าไม่มีเด็กคนไหนหรอกที่อยากทำแต่เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราต้องเลือกครับ แต่เราเลือกไปแล้ว เราเลือกไปแล้วครับ และคนให้กำลังใจเยอะมาก ใช่ครับมันสิ่งที่ชายภูมิใจมากคือ ตอนที่เรื่องมันเกิดขึ้นนะฮะมันมีส่วนหนึ่งของใจเราที่มันตายไปอะฮะความอินโนเซนต์ของเราในช่วงนั้น แล้วเราไม่ได้คิดหรอก แต่ตอนที่เราพูดออกมา เรากลับได้สิ่งนี้กลับคืนมาครับ ส่วนหนึ่งของใจเราตอนที่เราเป็นเด็กครับแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าแบบ รู้สึกอยากปกป้องเด็กคนนั้นครับเราก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากที่ทุกคนเขาออกมาปกป้องเด็กคนนี้ไปกับทรายครับ กับเด็กอื่นๆที่เจอเรื่องนี้ด้วยครับ โอเค เดี๋ยวเราคงได้พูดเพิ่มเติมในประเด็นนี้นะครับ แต่อยากจะอัปเดตชีวิตนิดหนึ่งปีนะที่เราไม่ได้เจอกันนะฮะจากวันนั้นนักอนุรักษ์ทะเล ตอนนี้เป็นอนุรักษ์ทะเลและสัตว์ป่า เป็นไงฮะความคิดโตขึ้นไหมปีหนึ่งที่ผ่านมาที่ไม่ได้เจอกันนะคุณ ตัวนะครับ เพราะว่าทรายคิดว่าทรายไม่ได้มีตัวอย่างอะว่างานอนุรักษ์เรามันต้องไปทางไหน แต่เราไปตามสัญชาตญาณซึ่งมันคือสิ่งที่เราใช้ในการตัดสินใจทุกอย่างตั้งแต่เด็กแล้วครับเลยใช่ตอนนั้นเราก็ไปดูเรื่องหูพับที่เป็นช้างที่เสียชีวิตเราก็เสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปช่วยเรื่องไฟป่าเราก็ช่วยเรื่องสวัสดิการเจ้าหน้าที่เราก็ไปตามใจของเราอะครับซึ่งมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้เยอะตอนนี้ซายได้เรียนรู้ถึงปัญหาบนบกที่มันหนักหนาเท่ากับปัญหาทางทะเลเช่นกันครับการที่ลงไปแบบนี้ปีหนึ่งผ่านไปโตขึ้น ความคิดว่าธรรมชาติทะเลป่า มันเป็นที่พึ่งทางใจของเราเหมือนเดิมหรือเปล่า ใช่ครับทรายยังเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมอะครับมันเป็นที่ที่ปลอดภัยสำหรับมนุษย์ทุกคนเรายิ่งเข้าใจว่าทำไมมันสำคัญที่จะปกป้องสิ่งนี้มันคือถ้าเกิดเราคิดจริงๆมันคือที่ที่อิสระสุดท้ายของโลกใบนี้ ที่มันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายครับที่มันดูแลเราแบบเต็มที่ครับเลยมันยิ่งสมควรอนุรักษ์ครับ หดหูไหม่ถามจริงหดหูความหมายคือพอไปเจอสภาพจริงๆนะทนายเจมส์ธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องปกป้อง แต่ในความเป็นจริงโลกของความเป็นจริงเนี่ยมันกลับถูกทำลายลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันมีความหดหูบ้างไหมทรายคิดว่าทุกอย่างที่ทรายเจอหน้างาน ไม่หดหูเท่าสิ่งที่ทรายเจอในชีวิตครับเลยมันกลายเป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกเบาใจครับคุยกับคนข้างนอกมันยังมีวันที่จะเข้าใจกัน แล้วมันก็มีแบบมันคุยกันไปคุยกันมาได้เขาไม่ได้มันไม่ใช่เป็นการทำร้ายที่มันตามไปถึงบ้านครับโอเคอีกประเด็นหนึ่งนะครับเอาอย่างนี้กระแสสังคมตอนนี้ก็ส่วนมากนะครับก็เกือบ 100% อยู่เคียงข้างคุณทรายนะครับแต่อย่างที่เราทราบดีคุณผู้ชมครับสิ่งที่คุณทรายจะต้องเจอหลังจากนี้ อันนี้ผมพูดโดยรวมนะครับก็คือศึกในศาลหรือเปล่ากับคนที่อาจจะต้องมีการฟ้องร้องคุณทรายเพราะฉะนั้นการเตรียมรับมือแรงกดดันตรงนี้ทางกฎหมายของคุณทรายมีการเตรียมพร้อมมากขนาดไหนแล้วเดี๋ยวผมจะได้ถามทนายเจมส์นะครับเพราะมีเกี่ยวข้อกฎหมายบางข้อที่ผมอาจจะถามขอความเคลียร์นะฮะแต่คุณทรายเองคุณได้เตรียมตัวเตรียมใจไหนๆคุณเปิดหน้าสู้ขนาดนี้แล้วคุณเตรียมตัวเตรียมใจขนาดไหนในการที่จะต้องเผชิญอาจจะ3 ปีหรืออาจจะจบง่ายกว่านั้นอาจจะ3 ปี5 ปีบางทีอาจจะ10 ปีเลยนะคือทรายไม่ได้กลัวความตายนะครับแล้วทรายก็ไม่ได้กลัวการทำร้ายเพราะทรายโดนมาทั้งชีวิตทรายคิดว่าในสถานการณ์นี้สิ่งที่เขาทำคือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทำร้ายเราที่จะพยายามผูกให้เราไม่อิสระแล้วทรายคิดว่าถ้าเกิดเขาอยากพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นในมุมมองของสังคมว่าเขาไม่ได้ทำร้ายลูกไม่ได้ทำร้ายน้องชายแบบที่มันเห็นมาเขาก็ควรประพฤติตัวให้คนเห็นว่าเรื่องนี้มันควรได้รับความยุติธรรมแล้วมันควรจบเราควรแยกทางกันได้ซะแล้วครับผมไม่อยากอยู่กับเรื่องนี้อีกแล้วคุณทรายขออนุญาตคุณบอกว่าไม่กลัวความตายทำไมถึงมีประโยคนี้ออกมาถึงขั้นว่าต้องใช้คำว่าไม่กลัวความตายเลยแหละมันคืออะไรทำไมถึงรู้สึกถึงขั้นนั้นนะเพราะตั้งแต่เด็กแล้วทุกอย่างที่เราเจอมาครับทำให้เรารู้สึกมันมีหลายครั้งที่เรานึกว่าเราจะไม่รอดครับแล้วทุกอย่างมันทำให้เรารู้สึกว่าเราตายข้างในไป
ครั้งสองครั้ง ตอนที่เราไม่มีบ้าน ตอนที่พี่เลี้ยงที่ข่มขืนเราถูกจ้างกลับมามันถูกเผาเรื่อยๆอะครับจนเราเข้าใจแล้วว่าแบบ โอเค ครับ อ่ะไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นคุณในความหมายของคุณตรงนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าเราก็เหมือนตายทั้งเป็นอย่างนี้แล้วป่ะผมใช้คำนี้ได้ไหมก่อนหน้า คือตอนนี้ผมกำลังสู้เพื่อชีวิตที่จะอยู่มากกว่าการใช้ชีวิตที่มันไม่ใช่ของเรา ผมเชื่อว่าประโยคนี้อาจจะไปทัชคนหลายคนที่อาจจะอยู่สถานการณ์ใกล้เคียงกันนะครับแต่แน่นอนแหละคุณก็ต้องมีแรงฮึดสู้ขึ้นมา แรงบันดาลใจตรงนี้คืออะไรที่ทำให้คุณมีพลังในการดีดตัวเองขึ้นมาตรงนี้นะฮะอันนี้ผมขอทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอมาถามทนายเจมส์นิดนึงฮะ ครับ พอดีมันมีข้อกฎหมายบางข้อที่อาจจะสงสัยกันอยู่นิดนึงนะครับเอาประเด็นแรกก่อนนะครับการที่คุณทรายออกมาก่อนหน้านี้ที่มันเป็นเรื่องเป็นราวก็คือมีการ ครับ เปิดเผยข้อมูลบางอย่าง ที่อาจจะเป็นข้อมูลที่ลับมาก่อนหน้านี้ แต่ ครั ว่า บ คุณทรายตัดสินใจที่จะเปิดมาก็คือคลิปแบบเนี้ยมันเข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรบ้างหรือเปล่าครับ คลิปนี่คือตอนที่คุณทรายไลฟ์สดครั้งแรกป่ะครับ หรือยังไง ใช่แค่โพสต์บน TikTok IG ครับ ครับ เอางี้ก่อนคือเอาจุด แย แร ก ก แย ก่ ก อน มิติมา จุดแรกก็คือคุณทรายเนี่ยออกมาเปิดเผยนะโดยใช้พื้นที่ส่วนตัวในการออกมาระบายความอัดอั้นตันใจนะครับซึ่งตรงนี้เป็นข้อยกเว้นเรื่องของการหมิ่นประมาทนะครับจุดที่ 1 ก่อน หลังจากนั้นมาเนี่ยนะครับก็มีการชี้แจงข้อเท็จจริง ซึ่งมันไม่เป็นไปตามความจริง แล้วมันส่งผลให้การชี้แจงของคุณทรายในครั้งแรกนั้น กลายเป็นข้อความเท็จเลยนะครับคุณทรายก็เลยจำเป็นจะต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอีกเช่นเดียวกัน ด้วยการเปิดคลิปที่มีการเป็นหลักฐานบางส่วน เพื่อแก้ข้อกล่าวหาเขาบางส่วนเท่านั้นนะ สังเกตดูว่าถ้าเกิดเขาจะแฉหรือต้องการทำให้วงตระกูลเสียหายเนี่ยเขาไม่เปิดคลิปเดียวหรอกครับเขาเปิดหมดเลยมีอยู่แล้วนี่ เปิดหมดเลยเสียหายหมดนะครับณวันนี้น้องผมอ่านคำพูดจากที่น้องเขียนนะครับน้องบอกแค่ว่าหยุดไหมอย่านะ นี่คือการปกป้องตัวเขาครับเขามีหลักฐานมากกว่านี้แต่เขาไม่ยอมเปิด นั่นหมายถึงเขาระงับยับยั้งความเสียหายที่จะเกิดขึ้นแก่ตัวเขาพอสมควร ต้องดูที่เจตนา ถูกต้องครับ ว่าเจตนาคืออะไร คืออย่างที่ผมบอกไงมีคลิปตั้งเยอะ ถ้าอยากจะให้เสียหายเขาก็ปล่อยหมดเลยดิไม่ปล่อยคลิปเดียวหรอกนะครับมีหลักฐานอะไรก็แชร์กันเลย คือถ้าอยากให้เสียหายจริงๆนะแต่ณวันนี้ผมดูแล้วเนี่ยน้องแค่อยากจะปกป้องตัวเองแค่นั้นเองนะครับเพียงแต่ว่านั่นแหละมันเลยเถิดไปเพราะอะไรเพราะมันมีฝ่ายหนึ่งที่อาจจะไม่พูดความจริงหรือเปล่า เราไม่รู้ ก็ไม่รู้มันก็เลยเพราะเราวันนี้เราก็ยังฟังความจากน้องสายฝ่ายเดียวนะมันก็เลยเกิดเป็นประเด็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้นะครับอันนี้คือมุมมองของผมครับ อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ครับ คือมันเป็นเรื่องราวคดีซึ่งอันนี้ก็ต้องว่ากันไป ถูกต้อง แต่วันนี้จริงๆคือความตั้งใจคือมาอยากจะดูว่าสภาพจิตใจของคุณทรายหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อถูกต้องไหมครับแล้วทำอะไรเพราะเราไม่ได้เจอกันพักหนึ่งเนาะเราก็อยากรู้ว่าอัปเดตชีวิตเป็นยังไง ส่วนกำลังใจนะที่คุณทรายได้รับนะฮะจากคุณผู้ชมหลายท่านใช่ไหมครับจากแฟนๆที่ติดตามรายการนั้นเป็นกำลังใจที่สามารถฮีลใจได้ในส่วนหนึ่งแต่ความกล้าที่จะก้าวข้ามนะฮะสิ่งต่างๆที่เจอมาแล้วลุกขึ้นมาพูดออกมาเนี่ยผมว่ามันต้องเก็บความกล้าไว้ค่อนข้างเยอะ จุดนั้นมันคือจุดอะไรทำไมคุณทรายถึงตัดสินใจ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังคุณทรายกันต่อครับสักครู่เดียวครับ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนมเนืองจากจังหวัดอุดรธานี คัดสรรสินค้าตัวท็อป พร้อมเสิร์ฟความอร่อยสดใหม่ สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือส่งใครว่าไก่ต้มน้ำปลาหาทานยากเพียงแค่นำเข้าไมโครเวฟรอไม่นานก็อร่อยพร้อมทานทันทีกับไก่ต้มน้ำปลาตราซุปเปอร์เอก
ผ่านกระบวนการต้มด้วยน้ำปลาเกรดคุณภาพ อร่อย นุ่ม กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมรายการถกไม่เถียงครับยังอยู่คุณทรายและทนายเจมส์นะคุณทรายเข้าประเด็นเลยนะครับ ฟังเส้นสุดท้ายที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาแล้วบอกไม่ได้ละต้องไปต่อละโดยที่ไม่ต้องพาดพิงอะไรใครมากนะฮะแต่ว่าความรู้สึกตอนนั้นมันรู้สึกยังไงทำไมถึงคิดว่าจุดนี้มันคือจุดย้อนกลับไม่ได้ละเขาเรียกว่า the point of no return ตอนเราโดนฟ้องแหละครับ เพราะว่าเราเก็บความลับเนี้ยเพื่อความหวังว่าเขาจะเป็นครอบครัวให้เราได้สักวันหนึ่งเขาแบบเขาจะยุติธรรมกับเรา แต่เราเห็นว่าเมื่อเราเก็บความลับนี้แล้วอ่ะเขายิ่งแบบก้าวเข้ามามากขึ้น อย่างแรกก็คือแบบโอเคไม่ให้เราอยู่บ้านแล้ว หลังจากนั้นก็ยังมาฟ้องที่จะถอนบ้านอะไรอีกแบบนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ปกป้องตัวเองเลยครับ เรามีแต่ปกป้องเขาอ่ะแล้วเราโดนเอาเปรียบเลยเมื่อเราสังเกตว่าเราโดนเอาเปรียบแล้วเราก็ถอยครับ เราต้องปกป้องตัวเองครับ ได้มีการพูดคุยกันก่อนไหมก่อนที่จะแบบไม่ไหวแล้ว เราเคยประชุมครอบครัวแล้วครับแล้วก็ปีที่แล้วทรายก็พยายามนัดคุยกับพวกเขาแต่เขาไม่ได้ตอบสนองเรื่องนี้ครับ คุณทรายพูดในรายการโหนกระแสวันนี้นะครับของคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยบอกว่าไม่อยากให้เรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัว ขยายความนิดนึงครับ เพราะว่าจากที่ทรายเจอมาครอบครัวไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัย ในเมื่อเราขอความช่วยเหลือจากคนข้างในไม่ได้อะเราจะขอใครถ้าเกิดไม่ใช่คนข้างนอกอะครับเรามองว่าแบบผู้ใหญ่มันไม่ได้เป็นแค่พ่อแม่เราแต่มันเป็นทุกคนที่มีอายุหรือคนที่โตขึ้นไม่อาจจะไม่ต้องเป็นคนที่มีอายุก็ได้แค่คนที่มีใจที่บอกว่าแบบเฮ้ยมันจะโอเค แบบคุณปลอดภัยนะ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาถ้าเกิดชายอยู่ในครอบครัวมาตลอดนะครับชายคงไม่ได้ตระหนักว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผิดปกติแต่ตอนเราไปมีเพื่อนฝูงเพื่อนที่เราเจอที่งานแล้วเราเล่าให้เขาฟังว่าเฮ้ยเรื่องนี้เกิดขึ้นทุกคนเขาก็แบบทรายมันไม่ปกตินะคุณเจอมาขนาดนี้เลยเหรอเลยทรายเริ่มเอะว่าแบบอ๋อคือการที่เราจะอยู่เราใช้ชีวิตด้วยความหวาดกลัวด้วยความรุนแรงขนาดนี้เราต้องทำใจกับเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติแสดงว่าผมพูดอย่างนี้ได้ไหมครับว่าเพื่อนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณได้สามารถที่จะช่องทางในการระบายออกบ้างใช่ครับคือทรายมีเพื่อนทรายมีคนที่ทรายรักเหมือนแม่ทรายมีพี่ที่ทำงานด้วยคือทรายมีคนรอบข้างที่เขาแบบเป็นที่พึ่งทางใจให้เราได้ครับไม่ต้องทำอะไรมากแค่บอกว่าแบบทุกอย่างจะโอเคคือแบบมันไม่ยุติธรรมนะบางทีแค่คนที่โดนเรื่องพวกนี้เขาแค่ต้องการคนที่จะมาบอกว่าแบบมันโอเคคุณไม่ได้ผิดเรื่องนี้มันจะถูกแก้ไขได้อะไรแบบนั้นนะครับนี่คุณรู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันกำลังจะเป็นแสงสว่างให้กับคนอีกหลายคนที่อาจจะไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงทรายหวังว่านะครับเพราะว่าทรายใช้เวลานานมากที่จะบำบัดตัวเองจากเรื่องนี้ครับคือเอาจริงๆทรายไม่รู้คนเขาอยากฟังหรือเปล่าแต่ตอนคนเราโดนข่มขืนนะคะความรู้สึกของเราในการมีเพศสัมพันธ์อ่ะมันยากนะครับเพราะว่าเรากลัวมันเป็นร่างกายเราอ่ะจำประสบการณ์ครั้งแรกได้ เลยมันทำให้เรารู้สึกว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องน่ากลัวหรือมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ดีมันใช้เวลานานนะคะที่จะแบบให้ตัวเองอิสระกับความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรามีครอบครัวได้หรืออะไรแบบนั้นอ่ะไม่นั้นเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมันเป็นเรื่องที่เราไม่ปลอดภัยในนั้นมันเป็นทรามาใช่ครับคำคือทรามาแล้วมันใช้เวลานานมากที่จะบำบัดแต่คำตอบคือการพูดการไม่อายการให้ความรักให้ตัวเองครับคือแบบเราไม่ต้องมารู้สึกหดหู่ถ้าเกิดเรารู้สึกกลัวเมื่อไหร่ที่เรามีแฟนหรืออะไรแบบนั้นเราก็ต้องบอกตัวเองว่าแบบเขาไม่ได้ทำร้ายเราอยู่ในที่ปลอดภัยเราไม่ได้ทำร้ายตัวเองอะไรแบบนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่มันยากที่สุดเกี่ยวกับการรอดเรื่องพวกนี้มาการใช้เวลาที่จะบำบัดแล้วก็ค่อยๆเอาพิษจากร่างกายออกครับการบำบัดมันไม่ใช่เรื่องน่าอายไม่ครับคือมันคือสิ่งที่เราต้องทำมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำกับตัวเองแต่มันคือโจทย์ที่เราได้รับมาจากคนอื่นที่เราต้อง
คิดเลขแก้ไขครับ แต่มันทำได้ถ้าอยากยืนยันกับทุกคนที่เจอเรื่องนี้ว่ามันทำได้ แต่คำตอบคือความรักครับ ความรักจากแฟนเราความรักจากคนรอบข้าง อืม ครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปนะทนายเจมส์ ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ชมอยู่นะตอนนี้แล้วฟังสิ่งที่คุณทรายพูด ครับ ก็จะทำให้เขาฉุกคิดจริงๆ เราก็สามารถที่จะมีทางออกได้ นี่คือตัวอย่างอย่างที่บอกไงว่าตั้งแต่ต้นรายการว่าที่เรียนเชิญคุณทรายมาเราจะอัปเดตแล้วก็จะเป็นอุทาหรณ์นะฮะและเป็นประโยชน์กับสังคม ในแง่มุมที่คุณทรายเจอมา เราจะไม่ลงรายละเอียดดีเทลในเรื่องของอดีตอะไรมากมายเพราะมันไม่จำเป็นจะต้องไปขนาดนั้น แต่อยากรู้ว่าคนคนหนึ่งเจออะไรมาแล้วผ่านมาได้ยังไง ผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับสังคมสำหรับใครที่เจอเหตุการณ์คล้ายๆ กัน ก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยคุยกับเพื่อน มันมีทางออกใช่ครับ มันมีทางออกครับ หรือว่าถ้าในประเทศไทยตอนที่โทษนะที่บำบัดนี่คือไปอยู่ที่ต่างประเทศถูกต้องไหมครับ ทรายมีจิตแพทย์ที่ทรายทำงานด้วยที่ต่างประเทศค่ะแล้วก็เขาก็ค่อยให้แบบจริง ๆ สิ่งที่เขาแนะนำหลักๆ เลยคือการนั่งสมาธิ แล้วก็เขียนจดความรู้สึกตัวเอง แล้วก็เพื่อแยกแยะว่าแบบสิ่งที่เรารู้สึกอ่ะมันเป็นความกลัวของเราที่มันมาจากเรื่องอื่นหรือเปล่า หรือมันเป็นเรื่องที่แบบเราพิจารณาในปัจจุบันครับมันก็มีคู่มือแบบนั้นนะครับ นั่งสมาธิกับการจดความรู้สึก เราก็แน่นอนคุยกับคนที่เรารู้ว่าหวังดีกับเราทรายคิดว่าบนโลกใบนี้ทุกอย่างมันมาด้วยความรู้สึกอะครับความรู้สึกที่มันโหดร้ายมันหายได้ด้วยความรู้สึกอบอุ่นอย่างเดียวครับมันคือการที่เราต้องแบบไปหาประสบการณ์ใหม่ ที่มันมาด้วยความรักที่มันจะกลบอันเก่าๆครับ อย่างประเทศไทยเองมี ครับ กรมสุขภาพจิตใช่ไหมฮะ มี ที่ ครับ สามารถที่จะ สายด่วน โทรไปปรึกษาได้ ไม่รู้ว่างหรือเปล่านะครับ สายว่างหรือเปล่านี่อีกเรื่องห สาย นึ่ง ว่างเดี๋ยวทีมงานหาเบอร์กรมสุขภาพจิตขึ้นมาเป็นสายด่วนนะฮะ ครับ 4 เบอร์โทรขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นสามารถที่จะให้คุณผู้ชมที่อาจจะต้องการที่พึ่งนะฮะ ครับ ทางใจนะครับอีกประเด็นหนึ่งฮะมีการพูดว่าคุณจะอยากจะเปลี่ยนนามสกุล ครับ ใช่ไหมฮะจากสกอตเพราะคุณพ่อนามสกุลสกอตถูกต้องไหมฮะ ครับ ให้มาเป็นสมุด ใช่ครับ ทำไมถึงต้องเป็นคำว่าสมุดฮะ มันคือที่ที่ทรายรักที่สุดครับ แล้วมันคือสิ่งที่ในความหมายของทรายเป็นพ่อแม่ให้กับเราได้มาตลอดครับทรายอยากอยู่กับเขาตลอดชีวิตครับแล้วทรายคิดว่าด้วยชื่อก็ดี เพราะว่าคือแบบอย่างน้อยเรารู้ว่าเรามาจากที่ไหนอะนามสกุลมันคือแบบชื่อครอบครัวใช่ไหมอะครับคนเขาจะรู้ว่าคุณมาจากที่นี่ มันมีภาพที่ติดตามมาแล้วสำหรับทรายรู้สึกว่าทรายมาจากทะเลครับ แล้วทรายอยากจำตรงนั้นไว้ครับ สามารถเปลี่ยนนามสกุลได้เปลี่ยนชื่อได้ ได้ครับ ได้ เขา น่าจะได้เรื่องนี้ไหม เขาอายุ20 แล้วครับ เปลี่ยนได้ครับพี่ ไม่ต้องขอผู้ปกครองอันนี้เผื่อมันจะมี แต่ว่าต้อง น้องๆวัยรุ่นเยาวชนดูอยู่ แต่มันจะมีพรบนามสกุลกำกับอยู่แค่นั้นเองว่าไม่เหมือนคล้ายกับคนอื่น อ๋อ ครับ ไม่ให้เหมือนคล้ายกับคนอื่น หรือว่าไปล่อแหลมอะไรเงี้ยครับเขาก็จะมีพรบอยู่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เขารับจดทะเบียนเขาจะดูแลตรงนี้ให้นะครับ ครับ อย่างนี้นะคุณทรายการเปลี่ยนนามสกุลแน่นอนแหละคุณไม่ได้นามสกุลดังเพราะเป็นนามสกุลคุณพ่อถูกต้องไหมครับ แต่ว่ามาจากตระกูล ใช่ มาจากตระกูลดัง ครับ การทิ้งตระกูลดัง แล้วก็เป็นทรายสมุทรนักอนุรักษ์ทะเลธรรมดาคนหนึ่งหรือเปล่าผมไม่รู้นะ มันมีความหมายกับคุณยังไง มันคือชีวิตที่เราสร้างมาด้วยมือครับ มันคือชีวิตของเรา มันไม่มีอะไรที่มันน่าภูมิใจมากกว่านั้นแล้วอะครับ มันคือตัวตนงานเส้นทางชีวิตที่เราเลือกมาครับ แค่นั้นนะครับ กำหนดด้วยตัวเองอย่างนี้แหละ เราเกิดมาคนเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็ตายคนเดียวครับ ช่วงระหว่างตายกับเกิดอะครับ มันก็คืออิสระของเราครับ ที่จะเลือกใช่ก็เลือกแบบนี้ครับ ที่ผ่านมาคือคุณไม่เคยได้เลือกเลยหรือเปล่าหรือยังไง ไม่ครับชายถูกกดดันที่จะต้องเลือกครับ ถ้าเกิดชายเลือกชายคงไม่อยากทำทุกอย่างเองหรอกครับ ถ้าเกิดชายเลือกได้ชายก็คงยังมีครอบครัว อยากมีญาติพี่น้อง แต่ในวันนี้เรามีญาติพี่น้องทั่วประเทศอะครับชายแฮปปี้กับตรงนี้ครับบางอย่างที่ชายนึกว่าชายต้องหาจากกลุ่มหนึ่งชายได้จากที่ชายไม่ได้คาดหวังครับเลยชายว่าชายจะโอเคครับ โอเคพอดีผมเหลือไปเห็นคอมเมนต์หลายทีมนั้นมีคอมเมนต์ที่เข้ามาแปลกๆนิดนึงนะฮะเป็นคอมเมนต์ข้อมูลอีกด้านหนึ่ง
ใน YouTube ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทีมงานช่วยตรวจสอบนิดนึงเดี๋ยวคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะถามคุณทรายนะครับว่าตกลงมันมีข้อเท็จจริงอย่างไรเพราะเขามั่นใจเหลือเกินว่ามันมีข้อมูลนี้เกิดขึ้นจริง เดี๋ยวเรามาถามกันนะฮะคุณผู้ชมครับแต่อีกประเด็นหนึ่งที่คุณทรายจะต้องรับมือก็คือเรื่องของคดีความต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนาะ ครับ เอาอย่างนี้เอาประเด็นแรกก่อนประเด็นที่มีการฟ้องในเรื่องของเนรคุณ เพิกถอนการให้ เพิกถอนการให้ ครับ แบบนี้ใน ครับ มุมของกฎหมายแล้วคุณผู้ชมครับ ตรงเนี้ยมันจะต้องพิสูจน์กันยังไง ครับ ถูกต้องไหมฮะอันนี้สำคัญนะครับ อันนี้จริงเท็จเราไม่รู้แต่ว่าขั้นตอนในกระบวนการของการพิสูจน์ ครับ กระบวนการทางกฎหมาย อันนี้สำคัญ และคุณทรายเตรียมตัวอย่างไรสำหรับเคสเหล่านี้ที่อาจจะเกิดขึ้น และอาจจะมีเกิดขึ้นอีกนอกเหนือจากนี้หรือเปล่า และสุดท้ายคุณทรายมองว่ามันจะมีวิธีจบลงได้ง่ายกว่าการขึ้นศาลหรือไม่พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ ฉลองครบรอบ 5 ปี ถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผม ถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพร อุ้ยอันโอสถ รุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซ็ตสุดกวน เอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ ส่งฟรี ได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมา สแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย ช้าหมด อดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียว ยามี ในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊ก สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต เครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ กลับมานะครับคุณผู้ชมถูกไม่เถียงครับยังอยู่กับทนายเจมส์และก็คุณทรายสกอตนะฮะคุณผู้ชมครับทนายเจมส์เอาประเด็นเรื่องของเขาเนรคุณเพิกถอนสิ่งที่ให้ไปคือ ผมเคยได้ยินข้อเนี้ยมาพักใหญ่ๆเนาะ ครับ แล้วตั้งแต่เราทำรายการกัน ใช่ มานะ ใช่ ฮะแล้วก็จะมีข้อนี้โผล่มาบ้าง ครับ ว่าสามารถที่จะสมมติบุปการีให้ของไปแล้ว ถ้าสมมติเกิดเนรคุณฟ้องกลับได้ แต่ ครับ ขั้นตอนผมเคยถามเหมือนกันนะว่าเราจะพิสูจน์ยังไง เพื่อที่จะให้รู้ว่านี่คือเขาเนรคุณ ครับ คือมันต้องเบื้องต้นนะครับ มันต้องมีเหตุทางกฎหมายซะก่อนนะครับ ซึ่งเหตุทางกฎหมายมีอยู่ 3 ข้อนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือจะเป็นเรื่องของการที่ผู้รับทำร้ายผู้ให้เป็นคดีอาญาร้ายแรง ผมมาร์คคำว่าร้ายแรงไว้นะครับคันที่2ฮะผู้รับทำให้ผู้ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หรือหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรง อันนี้ก็อย่างร้ายแรงอีกนะครับ อันที่3เลยฮะเป็นกรณีของเมื่อผู้ให้เนี่ยตกทุกข์ได้ยากแล้วไปขอเงินจากผู้รับ แล้วผู้รับเนี่ยมีพอที่จะให้แต่ไม่ให้งงไหมครับคือสมมติว่าผู้ให้เนี่ยเมื่อให้ทรัพย์สินไปแล้วนะครับเขาตกทุกข์ได้ยากเขาไปขอตังค์จากผู้รับเพื่อที่จะมาเลี้ยงดูตัวเขาปรากฏว่าผู้รับเนี่ยมีศักยภาพเพียงพอที่จะให้แต่ไม่ให้ อันเนี้ยเพิกถอนการให้ได้กฎหมายเนี่ยไม่ได้บอกว่าโอ้ผมก็จนเหมือนกันครับพ่อผมก็ไม่มีหาเช้ากินข้าวเหมือนกันแบบนี้จะไปรีดเอาจากเขาก็ไม่ได้นะครับกฎหมายก็เลยบอกว่าถ้าเกิดเขาพร้อมที่จะให้แล้วเขาไม่ให้ อันนั้นอ่ะ เพิกถอนการให้ได้ เข้าได้ จะมีอยู่3เหตุหลักๆนะครับ
นะฮะจากกรณีของน้องเนี่ยนะครับผมดูแล้วก็จะเป็นวงเล็บที่2นะครับเรื่องของการทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หรือหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรง ผมเน้นคำนี้ อย่างร้ายแรง ถูกเพราะถ้าเกิดหมิ่นประมาทธรรมดาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงธรรมดาจากพฤติการแล้วมันไม่ได้ร้ายแรงอะไร ยกตัวอย่างได้ไหมผมไม่ได้พูดถึงเคสนี้นะครับ ไอ้คำว่าร้ายแรงเนี่ยคุณผู้ชมเราจะได้มีจุดตัดว่าไอ้คำว่าร้ายแรงที่ทนายเจมส์กำลังอธิบายเนี่ยมันคือยังไง โอเค แปลว่าร้ายแรง โอเคกรณีเคยมีพ่อแม่คู่หนึ่งนะครับไปฟ้องเรียกคอนโดคืนจากลูกนะครับผมก็เป็นทนายในคดีนั้น ก็ปรากฏว่าเขาก็อ้างว่าลูกเนี่ยไปแจ้งความพ่อแม่นะครับซึ่งมันเป็นคดีอาญาร้ายแรง แจ้งความพ่อแม่ แจ้งความพ่อแม่คือพ่อแม่เนี่ยไปที่บ้านเขา โอเค แล้วเขาไม่ทันได้มองไปในบ้านแต่เขาทำไมแฟนเขาถึงไม่รับโทรศัพท์ แล้วมีทำไมคนอยู่ในบ้านเต็มไปหมดเลยเขาก็เลยกลัวเขาก็เลยไปแจ้งความขอให้ตำรวจเนี่ยมาดูให้หน่อยอันนี้เขาก็อ้างว่าเป็นแจ้งความพ่อแม่ตัวเอง แจ้งความพ่อแม่ตัวเองเป็นคดีอาญาร้ายแรง แต่มันไม่ร้ายแรงไงศาลก็เลยยกฟ้องอีกข้อหนึ่งเขาอ้างมาก็คือเรื่องของการที่ลูกเนี่ยนะครับไปหมิ่นประมาทแม่ให้พ่อฟังแล้วพ่อมานั่งเป็นพยานนะครับอันนี้ผมก็ค้านไปว่าคือพ่อเนี่ยเป็นโจทย์เป็นผู้มีส่วนได้เสียดังนั้นเนี่ยนะครับการหมิ่นประมาทลักษณะนี้เนี่ยพยานหลักฐานของโจทย์เนี่ยซึ่งโจทย์เป็นผู้กล่าวอ้างโจทย์ต้องนำสืบการที่โจทย์เองมานั่งเบิกความเนี่ยนะครับจึงไม่มีน้ำหนักเพียงพอให้ศาลรับฟังศาลน่าก็ยกเหมือนกันอันนี้หมิ่นประมาทเหมือนกันหมิ่นประมาทแม่หาว่าแม่เนี่ยจะไปพ่อมาบอกว่าลูกเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังว่าแม่จะเอาสมบัติพ่อให้หมดเลยประมาณนี้พ่อก็เลยอาศัยเหตุนี้ฟ้องเพิกถอนเหมือนกันซึ่งศาลก็ยกศาลก็ไม่ฟังแสดงว่าถ้าจะฟ้องกันจริงๆเนี่ยต้องพิสูจน์ให้ได้ถึงขนาดว่าเป็นขั้นร้ายแรงจริงๆถูกครับซึ่งผมไม่รู้นะคุณทรายฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยข้อนี้ก็ไม่พยานหลักฐานต้องแน่นนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเพียงพอให้ศาลฟังนะครับเพราะว่าการฟ้องเพิกถอนการให้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมบอกก่อนเลยนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายๆอย่างเช่นผู้ให้เนี่ยเป็นผู้ให้ที่แท้จริงหรือเปล่าหรือคุณรับเป็นเพียงแค่ตัวแทนเพื่อที่จะมอบให้กับผู้ให้ดังนั้นเมื่อคุณไม่ใช่ผู้ให้ที่แท้จริงนะครับจะมาอ้างเหตุตามมาตรา531ก็ไม่ได้โอเคเป็นเพียงแค่ตัวแทนในการมอบให้ซึ่งในกรณีของคุณทรายตึ้งเรือนบาลคุณทรายคือออกมาพูดแล้วนะครับว่าเป็นข่าวว่าจริงๆบ้านไอ้ที่ดินที่หัวหินก็เป็นคุณตาใช่คุณตาให้โอนผ่านแม่แล้วแม่โอนให้หลานลูกทรายภายใน4 เดือนครับก็คือหมายถึงโอนคุณตาโอนให้ลูกเขาโอนให้ใช่ครับคุณทรายก็คือหลานเป็นหลานคุณตาพร้อมกับที่ดินที่อื่นด้วยเขาทำขั้นตอนเดียวกันกับลูกหลานคนอื่นครับซึ่งในคดีความก็ต้องซึ่งตรงนี้ผมว่ามันคือการวางแผนภาษีฮะการที่มอบให้กับลูกแล้วลูกมอบให้กับหลานอีกทีนึงอย่างเงี้ยมันจะประหยัดเรื่องของภาษีนะครับค่าธรรมเนียมในการโอนก็ประหยัดภาษีด้วยนะครับสองต่อคราวนี้ผมตั้งข้อสังเกตง่ายๆเคสเนี้ยถ้าเกิดเป็นการให้จากผมเขาจะใช้คำว่ากงสีดีกว่าถ้าเป็นการให้จากกงสีของคุณตากงสีของคุณตาจะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับทั้งทอดที่1และทอดที่2แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของคุณแม่คุณตาก็จะออกเฉพาะทอดที่1ส่วนทอดที่2แม่จะเป็นคนออกดูง่ายๆเลยว่าเงินค่าธรรมเนียมต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดจากการให้เนี่ยใครเป็นคนออกนั่นแหละครับจะพิสูจน์เรื่องของผู้ให้ที่แท้จริงได้อันนั้นก็ต้องไปว่ากันเป็นกระบวนการแต่คุณทรายยืนยันไม่เคยรู้มาก่อนใช่ไหมว่าที่นี่เป็นคุณตาให้รู้เพิ่งมารู้ตอนไหนเห็นบอกว่ารู้ตอนตัวตอนที่ไปตรวจสอบเอกสารครับนานยังไงปีนี้ครับคือทรายเพิ่งรู้แบบขั้นตอนปีนี้แต่ทรายเพิ่งมารู้ว่าทรายเป็นเจ้าของส่วนโฉนดของที่ดินที่หัวหินนะครับ2 ปีที่แล้วก่อนหน้านั้นหลายคนบอกทรายว่ามันเป็นที่ของแม่ครับไม่มีใครบอกทรายเลยครับจนกว่าทะเบียนบ้านหมดอายุแล้วเขาต้องต่อเลยเขาขอลายเซ็นของทรายเพื่อจะไปทำทะเบียนบ้านครับถึงทรายรู้ว่าทรายเป็นเจ้าของครับตอนปี2545เราอายุประมาณเท่าไหร่28ครับ45เดี๋ยวนะ45ปีอังกฤษหรือปีที่คุณรับโอนคุณอายุเท่าไหร่ทราย6 ขวบครับ
6 ขวบ อ๋อตอนนี้ 6 ขวบ น่ะเหรอ 6 ขวบ ครับ 6 ขวบ โอเคงั้นเป็นได้ที่เขาไม่รู้เพราะแม่เป็นคนทำแทน ตามหลักฐานที่มีออกหน้าสื่อตอนนี้นะครับรู้ยังเป็นชื่อเด็กชายอยู่เลยเนาะตอนนั้นยังเป็นชื่อเด็กชายอยู่ ครับ แต่คือไม่เคยทราบมาก่อนเพิ่งมาทราบตอนโตแล้ว ใช่ครับก็คือถ้าเกิดผมทราบผมคงไม่ได้ถูกไล่ออกจากบ้านเร็วขนาดนั้นหรอกครับ ผมนึกว่าผมไม่ได้มีทางที่จะต่อต้านอะไรครับเลยผมไปครับ คุณบอกคุณไม่มีบ้านอยู่ ใช่ครับ คุณทราย ทรายไม่ได้ ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนอะไรยังไง แล้วคุณไม่มีบ้านอยู่มานานแค่ไหนแล้วอะฮะ ทรายไม่ได้กลับบ้านมา 6 ปีแล้วครับ อ้าว แล้วทรายก็อยู่คนเดียวมา 6 ปีแล้วครับก็ตั้งแต่วันที่ทรายถูกไล่ออกจากบ้านทรายก็ไม่ได้กลับไปเลยครับทรายมีแวะกลับไปแป๊บหนึ่งแบบปีละครั้งมั้ง แต่ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วครับทรายก็อยู่คอนโด ตอนที่อยู่ภาคใต้ทรายก็บางวันก็อยู่ในรถ หืม ใช่ อยู่ในรถหมายความว่านอนในรถเหรอฮะ ครับ เพราะว่าแบบมันขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจด้วยแหละตอนนั้นนะเราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีทางบางทีทรายก็ไปอยู่บ้านเพื่อน ในช่วงแรกๆนะครับตอนที่เราโดนไล่ออกจากบ้านอะ อืม ครับ แล้วตอนนี้ก็คือแยกออกมาอยู่ ใช่ค อยู่ รับ คนเดียวมา 6 ปีแล้ว ครับ ก็เช่าคอนโดอยู่ ครับ อ่าแล้วนี่ได้ลงใต้กลับไปลงใต้ ก็สำหรับงานครับ เพราะตอนนั้นก็เกิดเรื่องราวใหญ่โตนะครั้งที่แล้วที่เรามาคุยกันครั้งที่แล้วเกี่ยวกับ อ่า ที่ใช่ไหม ใช่ครับ ที่ลงใต้ยังได้กลับไปอีกใช่ไหม กลับไปอยู่ครับ แล้วคนที่นั่นโอเคกับคุณไหมอ่ะเห็นว่ามีช่วงหนึ่งก็มีบางคนก็เข้าใจคุณมีบางคนบอกให้ยคุณก็ต่อต้านคุณนะ มันเป็นเรื่องที่เราต้องทำความเข้าใจกันครับ แต่มันการทำความเข้าใจกันเรื่องสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้เป็นเรื่องยากครับ มันทำได้ครับมันขึ้นอยู่กับวิธีที่จะคุยกันครับ เราคุยกันได้ไหม ได้ค่ะซาคิดว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมส่วนใหญ่มันเกิดขึ้น เพราะว่าคนไม่ค่อยคุยกันครับ หรือคุยกันผิดวิธีครับ แต่โอเคแล้วตอนนี้ ในมุมมองสายนะแต่ว่าโอเค แต่ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงตอนนี้ครับครับ คุณทรายบอกว่ามีหลักฐานเพิ่มเติมอีกมากมาย อ๋อครับ เอาถามตรงนี้เลยนะครับ คุณจะปล่อยมันออกมาอีกไหม ทรายไม่ใช่เป็นคนที่ชอบทำร้ายหรืออะไรใครนะครับทรายเป็นนักอนุรักษ์ อือฮึ ตามนิสัยทราย อือฮึ ทรายทำในสิ่งที่ทรายต้องทำเพื่อจะปกป้องตัวเองครับ แต่ทรายคิดว่ามันควรหยุดฮะอยากให้มันหยุดครับทรายคิดว่าทุกคนก็มีชีวิตที่เขาอยากใช้กันที่มันแยกทางกันอยู่แล้วครับ มันควรหยุดฮะแต่มันต้องหยุดแล้วจบด้วยความยุติธรรมครับ มันไม่ใช่แค่แบบเรื่องตอนนี้ที่มันเป็นเรื่องประเด็นแต่มันคือชีวิตของทรายอะครับ ทั้งชีวิตที่มันสูญเสียไป เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาทำร้ายกับทรายอะครับ เลยยังไงเราก็เป็นหลานคุณตาเราควรที่จะเดินออกด้วยศักดิ์ศรีหน่อยครับเรามีความยุติธรรมในเรื่องนั้นครับ ใช่ครับเราไม่เคยทำครอบครัวให้มีชื่อเสียงเสียหายเลย เราไม่เคยทำร้ายเขามีแต่สิ่งที่เขาทำกับเรา แล้วตอนที่เราเล่าออกมา มันก็สะท้อนกับสิ่งที่เขาทำอะครับ แต่ทรายไม่เคยทำร้ายครอบครัวตัวเองครับ ไม่เคยคิดที่จะทำด้วยครับแล้วในวันนี้ทรายก็เชื่อว่าทรายไม่ได้ออกมาทำร้ายใครทรายพูดในสิ่งที่เกิดขึ้นครับทรายไม่ได้มีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่คนอื่นทำกับเรา อือฮึ ครับ แต่อยากให้เขารับผิดชอบในสิ่งที่เขาก็ทำกับคุณ ใช่ครับเพราะสิ่งที่เขาทำผิดกฎหมายครับ แล้วมันเป็นสิ่งที่คนที่เป็นครอบครัวไม่สมควรทำกับผู้ชายเด็กคนหนึ่งครับ ต้องการความเป็นธรรม ใช่ครับ ต้องยุติธรรม ครับ ต้องยุติโดยธรรม ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้คุณยังคิดว่ายังไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ครับ งั้นคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเรานะสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอตอนนี้ครับไปที่ Terror Digital ใน YouTube Facebook ไม่เถียงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อยังมีอีกหลากหลายมิติ คุณตา ผมไปอ่านโพสต์ของคุณนะเมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วนะครับโพสต์ถึงคุณตา บอกคุณตา เปรียบเสมือนคุณพ่อ ใช่ค ข รั อบ งคุณเลยเซฟโซนของคุณ ใช่ครับ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณทราย ใช่ครับ แล้วคุณทรายก็เชื่อว่าถ้าสมมติคุณตายังอยู่เรื่องราวแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแน่นอน 100%ครับ 100%ครับ คุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันต่อในช่วงของออนไลน์นะครับ เรื่องราวของผู้ชายคนนี้ ยังมีอีกหลากหลายมิติที่จะพูดคุยกันนะครับ โดยเฉพาะประเด็นที่เขาพยายามที่จะนัดคุยกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วหลายรอบ แล้วมีการขึ้น IG Story ด้วยนะครับ
คำถามคือมีการตอบรับมาหรือไม่แล้วทำไมถึงตัดสินใจสื่อสารไปทางนั้น แทนที่จะสื่อสารกันแบบตรงๆ เจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงทีวีขอบคุณก่อนครับคุณทรายครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ ทั้งหมดนี้คือถกไม่เถียงครับเจอกันออนไลน์ครับสวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น เลือกสิ่งที่ เข้ามาได้นะครับมันมีข้อความหนึ่งที่ฟังดูแปลกๆเดี๋ยวจะได้ถามคุณทรายไปเลยนะฮะมีข้อความหนึ่งเนี่ยส่งเข้ามาหลายรอบแล้วนะครับ ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้เรื่องนี้มันมี ขอบคุณครับ เหตุมีมูลเท็จจริงแค่ไหนอย่างไรนะครับ ส่วนเรื่องของหลักฐานต่างๆ ที่คุณทรายบอกยังมีอยู่เนี่ยคือผมก็นะเราก็พยายามที่จะไม่ไปฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรม ดี ของ ครับ กสทช ทั้งนั้น ดีครับ แล้วก็พยายามที่จะเดี๋ยวขอเวลาในการดูรายละเอียดเพื่อไม่ให้กระทบกระเทือน จิตใจคุณทรายมากไปกว่านี้นะครับ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องราวที่คุณทรายเล่ามาวันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นประโยชน์เป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคม แล้วก็ฟังดูวิธีการที่คุณทรายพาตัวเองออกมาจากจุดที่เชื่อว่าหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันนะฮะตอนนี้คุณตัวคนเดียวเลยนี่ตัวคนเดียวแบบโลนเลยใช่ไหมโลนวูฟจริงๆนะไหมแบบตัวคนเดียวแบบโนวันเลยใช่ไหมอย่างนี้คุณผู้ชมก่อนหน้านี้ตอนที่เราเจอกันปีที่แล้วครับ พอดีมีคนหนึ่งผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เรารู้จักเหมือนกันทั้งสองคนแล้วคนนั้นก็เป็นญาติคุณด้วยเนี่ยผมก็ถามถึงไม่ต้องเอ่ยชื่อนะแต่ถามว่าแล้วคนนั้นเป็นยังไงคุณทรายก็สายหัวไม่ได้คุยกันเลยเอ้าแล้วตกลงนี่คือตัวคนเดียวจริงๆเลยผมยังตกใจเลยนะฮะคุณผู้ชมกลับมาครับฮะ5 4 3 2กลับมาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับเอาอย่างนี้ยังอยู่กับนักอนุรักษ์ท้องทะเลและสัตว์ป่านะครับคุณทรายสกอตและทนายความทนายนิติธรแก้วโตนะครับคุณผู้ชมบางท่านบอกว่าเขียนมาบอกว่าคุณทินถามแบบตรงๆเลยจี้จุดเลยลึกๆตรงๆมันไม่ได้สิ ผมขออนุญาตนะครับมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่สามารถที่จะพูดได้ในช่วงของทีวีหรือแม้แต่กระทั่งออนไลน์บางอย่างผมก็เลือกที่จะไม่พูดเพราะว่าแต่ก็คุยกับคุณทรายว่าบางอย่างที่พอพูดได้เดี๋ยวจะพูดให้นะครับเดี๋ยวจะถามให้นะครับผู้ชมแต่ทางทีวีนะครับขออนุญาตนิดนึงตอนนี้เข้าออนไลน์แล้วใช่ไหมรีแลกซ์ขึ้นได้แล้วนะทรายrelax a little bit นะ chill out a little bit เอาอย่างนี้หลักฐานที่คุณมีครับที่มีเพิ่มเติมแบบตรงไปตรงมาเลยหนักไหมหลักฐานที่มีอยู่ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาคือหนักกว่าที่เปิดมาก่อนหน้านี้ไหมทรายว่าที่เปิดมามันก็หนักอยู่แล้วนะครับมันหนักเท่ากันแหละครับทรายว่ามันมีองค์ประกอบจากหลายคนหลายมุมหลายแบบครับมันเทปที่ผมปล่อยไปมันเป็นแค่4 นาทีแต่เทปจริง20นั่นหมายความว่าถ้าฟังทั้งหมดมันก็มี20มันก็มีอย่างอื่นในนั้นนะครับแต่มันฟังดูมันเศร้ามากกว่าครับคือทรายเคยนั่งฟังแล้วล่ะแล้วมันเป็นเรื่องเศร้าไม่มีใครทรายเองก็ไม่มันเศร้าคุณบอกคุณไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายตระกูลหรือทำร้ายครอบครัวเลยใช่ไหมครับไม่ครับทรายมองว่าสิ่งที่ทรายออกมาทำในวันนี้ก็ไม่ได้ทำร้ายเขาครับเขาเป็นคนทำเราเองครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะพูดในสิ่งที่เกิดขึ้นทนายเจมส์บอกว่าการที่ออกมาพูดตรงนี้เนี่ยคือต้องดูเจตนาว่าการที่ออกมาปล่อยคลิปออกมาพูดเนี่ยมันคือเจตนาอะไรถูกต้องครับคุณทนายเจมส์วิเคราะห์ก่อนหน้านี้คือนี่คือการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองปกป้องสิทธิของตัวเองครับซึ่งพึงสามารถกระทำได้ถูกต้องครับคือต้องบอกก่อนว่าตอนที่มันมีข้อเท็จจริงหนึ่งนะครับที่เคยต่อสู้กันในศาลอะไรอย่างเงี้ยคือการลักษณะของการที่พูดหรือโพสต์ในทำนองลักษณะที่เป็นลักษณะการระบายอารมณ์นะครับหรือระบายความอัดอั้นตันใจที่มันเกิดขึ้น
อย่างเงี้ยถือว่าไม่เป็นข้อหมิ่นประมาทแต่ต้องเป็นเรื่องจริงก่อนนะ เป็นเรื่องจริงแล้วเราก็ออกมาระบายนะครับซึ่งจริง ๆ แล้วผมมองว่าน้องทรายทำถูกแล้วนะครับในส่วนตัวของผมนะมุมมองอื่นผมไม่รู้นะมุมมองขอบครัวอะไรผมไม่รู้นะแต่การที่เราจะเอาครอบครัวมาเป็นที่ตั้งนะครับเราต้องอย่ามองโลกสวย เราต้องมองโลกให้มันแห่งความเป็นจริงซะก่อนว่ามุมมืดที่มันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยที่ซ่อนอยู่ในทุกๆ ครอบครัวทุกๆชนชั้นมันมีเราต้องยอมรับตรงนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการที่เขากว่าที่เขาจะรวบรวมพลังก้าวข้ามผ่านความกลัวทั้งปวงแล้วออกมาแฉเรื่องที่เขาถูกกระทำเนี่ยผมว่ายากมากนะเขาเก็บเรื่องมาตั้งกี่ปีเกือบ20 ปีใช่ไหมครับแล้วค่อยออกมาแฉออกมาเปิดเพราะอะไรเปิดเพราะเขาต้องการปกป้องสิทธิ์ของตัวเองเพราะเขาเริ่มถูกกระทำหนักขึ้นและนี่ถึงขั้นฟ้องศาลแล้วด้วยผมก็เลยเข้าใจว่าเขาน่าจะระเบิดนะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าทุกๆสังคมมันก็จะมีแบบเนี้ยในหลายๆครอบครัวก็จะมีแบบเนี้ยอยู่จุดมืดๆดำๆอย่างเงี้ยมีแต่ยังไม่ออกมาแค่นั้นเองเพราะเขาก้าวข้ามผ่านความกลัวไม่ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมบอกเลยว่าหน้าสังคมอีกอันนึงที่น่ากลัวเลยคือความอายบางคนอายครับที่จะออกมาแฉหรือพูดเรื่องนี้นะครับแต่ผมมองกลับกันไอ้คนอายอ่ะคือคนทำมากกว่าที่ควรจะอายแล้วควรติดคุกด้วย ถ้าเป็นความผิดจริงนะครับไม่ควรจะปล่อยคนเหล่าพวกนี้ไว้เพราะไม่รู้ว่าเมื่อเขาทำครั้งที่1แล้วเขาไม่โดนอะไรเลยเขาจะมีการทำครั้งที่2 3 4ไปเรื่อยๆหรือเปล่านะครับอันนี้คือก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ชมรายการอยู่แล้วก็เห็นเรื่องราวของคุณทรายเนี่ยเป็นเหมือนกระบอกเสียงหรือเป็นเหมือนแสงสว่างนะครับที่ส่องไปถึงคุณเพราะว่าคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกันและถูกเก็บมาตลอดเพราะไม่กล้าบอกใครเพราะเข้าใจว่าคนใกล้ชิดครอบครัวคือเซฟโซนสำหรับพวกคุณเหล่านั้นเราส่งกำลังใจไปให้แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณทรายออกมาพูดแบบนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายนั่นคือข้อที่1เนาะข้อที่2แต่แน่นอนแหละฮะในเรื่องนี้อย่างที่ผมบอกเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะเราไม่ใช่ศาลสุดท้ายถ้าสมมติเกิดมีการขึ้นฟ้องร้องอะไรก็แล้วแต่เนาะนั่นคือกระบวนการกฎหมายนะครับสิ่งที่คุณเจอนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งคุณก็ต้องไปสู้กันในกระบวนการกฎหมายนะครับแต่มันมีประโยคนึงที่ฟังแล้วมันก็คนก็รู้สึกคนที่ติดตามเรื่องราวคุณเนาะแล้วก็คนที่รีเลทกับคุณได้เขาก็จะรู้สึกนิดนึงที่ฝั่งของคู่กรณีของคุณบอกว่าเฮ้ยมันเป็นการล้อเล่นในวัยเด็กเท่านั้นแหละคือ1อยากจะบอกอะไรกับคนที่อาจจะเคยได้ยินประโยคนั้นจากคนใกล้ชิดของเขาอะอยากจะสื่อสารอะไรกับเขาคนที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ใกล้เคียงกับคุณเราต้องเชื่อในความรู้สึกตัวเองครับสัญชาตญาณเราอะรู้ตอนใครทำร้ายเราตอนใครมีเจตนาไม่ดีกับเราสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นส่วนใหญ่เกี่ยวกับเรื่องแบบนี้คนที่ผู้กระทำอะเขาจะพูดให้ลดความเชื่อมั่นที่เรามีในสัญชาตญาณเราในความยุติธรรมในสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็ก่อนที่เขาจะตั้งคำถามกับเราอะเราตั้งคำถามกับตัวเองอยู่แล้วเหยื่อทุกคนเป็นแบบนี้เราจะตั้งคำถามว่าเราคิดไปเองไหมหรือแบบมันเกินไปไหมหรืออะไรแบบนั้นอะแต่มันถึงจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบไม่เราเชื่อในสิ่งที่เรารู้แล้วเรารู้สึกมาตลอดมันไม่ใช่เหยื่อทุกคนที่จะมีเทปนะครับแค่การที่คนออกมาพูดแบบนี้ฉันยืนยันได้เลยมันมีความยากในความเข้มแข็งที่ต้องเชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองว่าเราไม่ได้แค่พูดเรื่องในสิ่งที่เกิดขึ้นแต่เรากำลังแบบเอาไฟไปส่องกับคนที่ทำร้ายเราอะให้เขาต้องมองในสิ่งที่เขาทำแล้วก็แบบตั้งใจพูดว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณทำมันผิดนี่คือพลังของการพูดครับใช่เชื่อว่านี่คือเหตุผลที่ทำไมคนอื่นๆรู้สึกตอนเขาออกมาพูดแล้วว่าเฮ้ยมันปลดล็อกบางอย่างอะเพราะเรากำลังคอนโทรลแล้วก็มีแบบเรียกตัวเองกลับคืนมาจากประสบการณ์ที่เราเป็นเหยื่อแทนที่เราจะเป็นเหยื่อเราใช้เสียงให้เป็นผู้ก้าวข้ามเรื่องนี้ครับนั่นคือพลังของการพูดความจริงครับคุณรู้สึกแล้วตอนนั้นว่านี่ไม่ใช่การล้อเล่นใช่ครับโอเคงั้นแสดงว่าคุณก็เชื่อเหมือนกันว่าเขาก็ต้องรู้สิว่านี่ไม่ใช่การล้อเล่นแน่นอนครับ
คือผมพูดถึงทัศนคติของเขาไม่ได้ เพราะผมไม่ได้เป็นคนที่ทำร้ายเด็กครับเลยผมแค่รู้ว่าเขาน่าจะออกมาหลอกแน่นอนเลยผมอัดเทปไว้แล้วล่ะครับแล้วก็เลยปล่อยครับ เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณความรู้สึกของคุณน่ะจะเป็นตัวบอกเองว่า อันนี้มันไม่ใช่เด็กๆเล่นกันแล้วนะ ใช่ครับ ถูกไหม ใช่ครับ ผมสรุปงี้ได้ไหมว่า ถูก ประมาณนี้ถูกต้องไหมฮะ ครับ นั่นหมายความว่าสื่อสารไปคุณผู้ชมบางท่านที่อาจจะรีเลทเรื่องราวเนี่ยคุณต้องมี ทุกคนมีสัญชาตญาณสัตว์ที่มันฉลาดมาก เรารู้ตอนอะไรมันน่ากลัวอันตราย ร่างกายเราส่งสัญญาณตลอด เราควรฟังในสิ่งนั้นครับ เพราะมันเป็นขึ้นเรื่องจริงที่เราเชื่อมั่นได้ครับ สัญชาตญาณเราพยายามจะทำให้เรารอด เขาจะหลอกเราทำไมครับแต่คำพูดของคนอื่นที่ทำให้เราตั้งคำถามกับสัญชาตญาณของเรา นั่นคือสิ่งที่เราควรตั้งคำถามกับใส่เขา ถ้าเกิดเซนส์เราร่างกายเราบอกเราว่ามันไม่อันตรายเราจะไม่ฟังมันทำไมมันคือสิ่งเดียวที่เราไว้ใจได้ในชีวิตนี้ ร่างกายเรากับสัญชาตญาณเราครับมันคือสิ่งที่มันอยู่กับเราตลอดเวลาไงครับเขารู้ดีที่สุด intuition ใช่ครับ ของเราเอง ใช่ครับ ให้เชื่อตรงนั้น ใช่ครับมันไม่มีสัตว์ในโลกสัตว์ชนิดอื่นนะครับ ที่เขาจะมานั่งตั้งคำถามกับสัญชาตญาณตัวเองหมารู้ว่าใครดีใครเลวเขาวิ่งหนีนะครับหรือเขาเห่าเลยเขาไม่มานั่งแบบ เราคิดว่ามันจริงหรือเปล่าอะไรแบบนั้นนะครับเขาไม่ทำแบบนั้นครับเขารู้ แต่บางทีสังคมมนุษย์มันทำให้เราตั้งคำถามกับสัญชาตญาณของเราครับซึ่งสายก็ไม่เชื่อในสิ่งนั้นครับ คุณรู้สึกคุณถูกหักหลังจากคนที่คุณรู้สึกว่าคุณไว้ใจได้ไหม แน่นอนครับครอบครัวมันเป็นที่ที่มันควรปลอดภัยสำหรับเด็กครับนั่นไม่ใช่เคสของสายครับใช่ แม้แต่คนที่คุณคิดว่าเขาสนิทกับคุณ ที่ไม่ได้เป็น immediate family นะฮะแต่ว่าอาจจะเป็น relative เป็นญาติเนี่ย ครับ แม้แต่พี่คนนั้นที่เรารู้จักกันทั้งสองคนถูกต้องไหมครับ แล้วผมยังตกใจเซอร์ไพรส์เลยว่าตั้งแต่วันที่เราเจอกันเมื่อปีที่แล้ว เรายังพูดถึงคนนี้อยู่ ครับ คุณยังบอกเลยว่าคุณน่ะสนิทกับเขาเป็นหนึ่งในคนที่คุณสนิทมากที่สุด ครับ ผมตกใจตรงที่ผมถามเขาในห้องแต่งตัวว่ายังมีการแล้วพี่คนนั้นว่ายังไงได้โทรมาคุยกันนะหรือเปล่า ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ได้คุยเลย ผมเลยเซอร์ไพรส์แล้วก็ตกใจมากอ้าวไม่ได้คุยเลย เหตุการณ์ครั้งนี้มันทำให้คุณเรียนรู้อะไร ว่าทุกคนที่ยืนแล้วไม่ใช้เสียงเมื่อเห็นสิ่งที่มันผิดปกติหรือทำร้ายเด็กครับเป็นคนที่ยินยอมให้สิ่งพวกนี้เกิดขึ้นต่อแล้วก็มีส่วนในการสนับสนุนการทำร้ายต่อครับคุณง่ายๆคุณเห็นคนอื่นโดนทำร้ายในที่สาธารณะถ้าเกิดเราไม่เข้าไปห้ามคนที่กำลังทำร้ายคนอื่นนะครับมันถือว่าเรากำลังยินยอมนะครับให้คนนั้นโดนทำต่อโดยเฉพาะถ้าเกิดมันเป็นเรื่องเด็กคือแบบถ้าเกิดมันไม่ใช่เราแล้วใครจะไปช่วยเขาครับนั่นคือสิ่งที่ทรายมองครับ ซึ่งคุณให้สัมภาษณ์มาว่าคุณพยายามที่จะสื่อสารเรื่องเหล่านี้กับคนในครอบครัว ใช่ รอบข้างมาตลอด ใช่ครับ เขียนบอกเขารู้หมดครับ ไม่มีการตอบรับอะไรเลยเหรอ ไม่ แล้วคอมเมนต์นั้นทรายสงสัยครับ โอเค พูดถึงคอมเมนต์นะ ทนายแป๊บหนึ่งนะครับ มีคอมเมนต์ที่เข้ามาทีในช่วงแรกทีมงานของผมแคปมาแล้วก็ตั้งข้อสังเกต แล้วพอดีผมเห็นด้วยนะฮะ อยู่ไหนแป๊บหนึ่งขอดูหน่อยนิดนึง แรกๆเลยครับพี่ โอเค แรกๆเลย สักครู่นะครับโอเค อย่างนี้คุณผู้ชมมีคนส่งข้อมูลเข้ามาบอกว่ารบกวนทีมงานและผมเนี่ยโอเคขออนุญาตก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเดี๋ยวจะไม่แฟร์ตกลงอย่างนี้ผมถามได้ไหมเขาบอกว่าให้ถามหน่อยว่าจริงไหมเนี่ย ใช่ครับ ให้ถามได้ไหม ครับ ให้พูดออกมาได้ใช่ไหม ได้ โอเค
มีคนถามเข้ามานะครับ บอกว่าคุณน่ะกับคนใกล้ชิดรุมทำร้ายร่างกายคุณแม่ของตัวเอง แล้วก็มีคนถามว่าตกลงทรายทำร้ายร่างกายแม่จริงหรือไม่นะครับแล้วก็บอกด้วยนะว่าถ้าไม่จริงนะครับไอ้ญาติที่ไปเอาไปลง IG เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดำเนินการนะครับแต่เขาบอกว่ามีข้อมูลว่ามันมีญาติของคุณผมไม่รู้ญาติคนไหนยังไงนะทนาย ครับผม ลงว่าคุณรวมตัวกันกับญาติอีกกลุ่มหนึ่งไปทำร้ายร่างกายแม่ทำร้ายร่างกายเลยนะใช้คำว่าทำร้ายร่างกายนะครับจริงไหมครับ ตอนไหนอ่ะทรายไม่ได้เจอเขามาแบบ 3-4 ปีแล้วนะคะ แล้วในคดีที่เขาฟ้องทรายต้นปี ซึ่งทรายไม่ได้เจอเขาเลยนะ ปีเนี้ยเขาไม่ได้เหตุเนี่ยเราคุณไม่ได้มีเรื่องที่เราทำร้ายร่างกายอะไรของเขาเลยนะคะมันมีแค่เรื่องที่เราไปพูดในรายการว่าเขาจ้างพี่เลี้ยงที่ข่มขืนเรากลับมาทำงานที่บ้าน ถ้าเกิดเราทำร้ายเขาจริงๆทำไมเขาไม่ใส่เข้าไปใน คำฟ้อง เอกสารคำฟ้องอะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมเป็นนักอนุรักษ์อะผมเก็บความลับนี้มาทั้งชีวิตอะผมยังไม่อยากออกมาพูดเลย เพราะว่าผมรู้มันจะทำร้ายจิตใจคนอื่นอะแล้วผมจะหาเวลากับใจตรงไหนที่จะไปทำร้ายแม่ของผมอะฮะแล้วเมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดมันเป็นแล้วถ้าเกิดญาติคนไหนไม่รู้ออกมาพูดเขาได้พูดเกี่ยวกับการที่เขารู้เรื่องที่พี่ชายข่มขืนทรายไหมอะหรือเขามีแค่คอมเมนต์เกี่ยวกับแม่อย่างเดียวที่เขาเนรมิตขึ้นมาออกจากอากาศครับ อันนี้ก็เป็นคำถามที่ถามกลับไปกับญาติ แล้วหลักฐานครับ ขอหลักฐานได้ไหมครับ ทุกอย่างที่ทรายพูดมีหลักฐานหมด ทนายเจมส์ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันจะเป็นสาระสำคัญในการใช้ในการฟ้องร้องหรือเปล่าถ้ามีการทำร้ายร่างกาย ถ้ามันเป็นถึงขนาดว่าพาพวกไปลุมขนาดนี้นะที่ว่าในข้อความที่เขาถามนะบอกพาพวกไปลุมโอ้มันค่อนข้างร้ายแรงนะเพราะถ้าเกิดไปหลายคนไปลุมผู้หญิงคนหนึ่งมีโอกาสเสียชีวิตนะมันก็ถือผมในมุมมองผมมองว่าเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับและมันเป็นเหตุให้ฟ้องเพิกถอนการให้ได้นะครับถือเป็นเหตุนิรคุณเลยล่ะแต่ก็งงว่าเอ๊ะทำไมในคำฟ้องไม่มีเขียนเมื่อกี้ก็แอบถามน้องอยู่ คือทรายโดนไล่ออกจาก เพราะ บ้า มัน นคือเหตุเลยนะเหตุเพิกถอนการให้เลย สามารถใช้เป็นเหตุได้เลยเพิกถอน ดีกว่าเหตุที่ไปออกรายการแล้วไปพูดถึงเรื่องพวกนี้อีกไม่เห็นหรือเขาไม่รู้ หรือไงไม่แน่ใจอันนี้พอดีมีคนในรายการถามมาบอกว่าฝากทีมงานแล้วผม คือ ช่วยถามเรื่องนี้ผมก็ แค่ ถาม ดูจาก ให้ พฤติกรรมทรายตอนโดนไล่ออกทรายก็ออกอะฮะ ไม่ได้ขัดขืนไม่ได้เลย คือทรายเลือกที่จะออกแทนที่จะปะทะอะฮะทรายไม่ใช่คนที่ชอบทำร้ายอะไรเลยอะฮะแต่คือทรายก็ไม่แปลกใจถ้าเกิดมีญาติออกมาพูดนะครับ เพราะว่าทรายเคยรู้สึกความวิปริตจากญาติกับผู้ใหญ่บางคนในครอบครัวมันมีผู้ใหญ่ที่เขาเองตอนกอดเราอ่ะมีจังหวะที่เหมือนเขาพยายามจะเข้ามาจูบเราอ่ะซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีความบิดเบียนในกลุ่มมากกว่าที่คนเขารู้ครับคืออันนั้นแค่สัญชาตญาณผมนะผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ที่ปลอดภัยสำหรับผมเลยครับเลยผมคงไม่แปลกใจถ้าเกิดมันมีคนออกมาพูดอะไรแบบนี้จากถ้าอย่างนี้ถ้ามันมีข้อมูลจริงๆว่ามีการกล่าวหาแบบนี้จริงๆอ่ะครับแล้วเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำมันไม่มีเนี่ยอันนี้สามารถที่จะเอามาใช้ต้องป้องกันตัวเขาเองได้เหมือนกันนะถ้าสมมุติเกิดมันมีหลักฐานถึงขั้นนั้น เดี๋ยวประเด็นแรกก่อนญาติจริงไหมอ่ะที่เขามาโพสเนี่ยไม่ใช่แอคหลุมนะไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยต้องดูก่อนว่าต้องเราพอเราอ่านแล้วเนี่ยเราต้องพิเคราะห์ตามเนาะทำที่ไหนทำอย่างไรทำเมื่อไหร่ทำกับใครนะครับสาระสำคัญพวกนี้คือรายละเอียดที่มันควรจะต้องมีนะครับในการที่ว่าจะมาแก้ต่างหรือแก้ตัวหรือจะพูดเพื่อให้สังคมรับรู้เรื่องราวต่างๆพวกนี้ว่ามันคือสิ่งที่สังคมรับไม่ได้นะแล้วเป็นสิ่งที่ประชาชนควรจะรู้เกี่ยวกับบุคคลคนนี้เขาไม่ใช่เป็นทรายสก๊อตผู้อนุรักษ์นะแต่เขาคือผู้ชายที่ชอบทำร้ายร่างกายแม่แบบนี้แต่มันต้องมีหลักฐานไงพูดปากเปล่าไม่ได้
โพสต์ลอยๆไม่ได้ ครับ นะครับแล้วผมก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันมีพฤติการแบบนี้จริงๆเนี่ยมันคือข้อสำคัญในคดีเลยนะทำไมไม่อยู่ในคดี อืม หรือทนายเขาไม่รู้หรือยังไง อืม นะครับ อ่ะคุณผู้ชมท่านไหนที่อาจจะต้องการที่ปรึกษานะครับการพูดคุยจุดเริ่มต้นอย่างที่คุณทรายบอกนะครับที่เขาสามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะก้าวข้ามในหลายๆสิ่งได้มันมีจุดเริ่มต้นก็คือคุยกับเพื่อนก่อนใช่ไหมคุยกับเพื่อนพอคุยกับเพื่อนเสร็จปุ๊บเอ้ยสิ่งที่เพื่อนบอกให้ยนี่มันนี้ไม่ปกตินะก็จะค่อยเป็นสเต็ปไปใช่ไหมคุณทรายผมใช้คำนี้นะสรุปรวมๆนะเป็นสเต็ปไปแล้วก็หาคนพูดคุยบางท่านก็จะเป็นคุณหมอนักจิตแพทย์อะไรบ้างก็ค่อยๆบำบัดตัวเองมาทีมงานรบกวนเอาเบอร์ขึ้นมาหน่อยนะครับขึ้นมายังครับสายด่วนสุขภาพจิตนะฮะกรมสุขภาพจิตใช่ไหมอันนี้นะครับ1323ซึ่งเบอร์นี้ผมเคยประชาสัมพันธ์ให้หลายรอบมากนะฮะก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เคยมีคนใกล้ตัวผมก็โทรไปปรึกษาเหมือนกันนะครับดีครับลองครับถ้าสมมุติท่านรู้สึกว่าไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เนาะเรื่องอื่นๆด้วยรู้สึกว่าเฮ้ยมันหมดหนทางหดหู่เนี่ยโทรไปปรึกษาได้ อยากจะระบายให้ใครได้ฟังนะครับสักคนหนึ่งที่ไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันแพร่งพรายก็กรมสุขภาพจิตก็เป็นที่พึ่งได้ครับ ครับอ่ะคุณทรายเคยโพสต์ IG Story แล้วมีการใส่ข้อความบอกว่าทรายพยายามนัดคุยหลายรอบแล้ว และมีการแท็กไปบุคคลท่านหนึ่งก็ตรงๆก็คือพี่สะพ้ายแหละนะครับแล้วก็บอกว่ารบกวนตอบรับด้วยครับ พอจะเล่าได้ไหมครับว่าตอนนั้นทำไมถึงขึ้น IG Story แบบนั้นเอาแหละเข้าใจแหละว่าคงต้องการสื่อสารกับเขาอะแต่ก่อนหน้านี้คือไม่สามารถที่สื่อสารได้เลยเหรอหรือยังไงแล้วความตั้งใจในการสื่อสารกับเขาคืออะไร คือเราแค่พยายามจะบอกเขาว่ามันอันตรายครับ แค่นั้นนะครับมันมีบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับเราพยายามจะบอกเขาตรงนั้นแหละ ต้องการบอกความจริงกับเขา ใช่ฮะ ว่าเราเจออะไรอย่างนี้เหรอ ใช่ครับชายคิดว่าคนเขาควรรู้นะว่าคุณกำลังจะแต่งงานกับอะไรอยู่อะครับคนแบบนี้ที่เขาทำกับเด็กอะครับมันไม่ใช่สิ่งที่มันหายไปนะครับเด็กทุกคนก็เราไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบมันจะลวนลามไปถึงเด็กคนอื่นหรือเปล่า มันคือเรื่องที่เราต้องบอกต้องเตือนชายคิดว่ามันไม่แฟร์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องแต่งงานเข้าไป โดยไม่รู้ข้อตกลงจริงๆของคู่ตัวเองครับมันคือการไม่ให้เกียรติกับชีวิตคนอื่นครับเลยชายอยากติดต่อไปเพื่อบอกเรื่องนี้ครับ ได้รับการตอบรับไหม ได้ครับ แต่เราคุยกันมาเขาบอกว่าเหมือนฝั่งนู้นขอแบบอยากให้มันเป็นเรื่องแค่ระหว่างพี่น้องกับแม่ครับใช่ครับ ขอให้เป็นการเคลียร์กันระหว่างคนในครอบครัว ใช่ครับคำพิเศษอันนั้นอ่ะเคลียร์กันระหว่างในครอบครัวครับก็คือความหมายคือกบครับ คุณรู้สึกงั้นเลยกลบ ก็มันคือ แล้วได้เคลียร์กันไหมอ่ะเขาบอกให้ขอให้เป็นการเคลียร์กันระหว่างครอบครัว ถ้าเกิดเราเคลียร์ Did กัน that ever happen? Did you ever ถ้าเกิดเราเคลียร์กันเราไม่ Did you มี at least อยู่ did they at least try to ไม่ clear with you หรือพยายามอย่างน้อยพยายามที่จะเคลียร์กับคุณไหม เราพยายามนัดกับฝั่งนู้นแล้วก่อนงานแต่งงาน ก็ไม่ได้มีวี่แววอะไรครับ ก็ยังเงียบเลย ครับ แล้วก็เซอร์ไพรส์ให้ได้เอกสารฟ้องร้องมาแปะไว้หน้าบ้านครับ ไอ้ฟ้องร้องนี่คือเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์นี้ ใช่ครับ เป็นหมายสารมาแปะอยู่ ใช่ครับแขวนไว้อยู่ตรงรั้วหน้าบ้านครับ โอเค ความคิดเห็นเป็นยังไงอะครับ It's heavy stuff เนี่ย คุณโดนคดีอะไร กี่คดี แค่คันเดียวครับเนรคุณครับ ไอ้คดีเดียวนี้ เพิกถอนการให้ ครับเพิกถอนการให้ครับ ที่เดียว ครับ2 ที่ครับ อ๋อเพิ่งถอนให้2 ที่เลย ใช่ครับ เพราะว่ามันมีอีกที่หนึ่งที่คุณตาเขายกให้หลานๆเป็นที่ดินเอกมัยครับ อ๋อ2 คดีหรือ สอง หรือคดี ค เดียว ดีเดียวขอ2 ที่ดินครับ คดีเดียวพี่ แล้วที่ดินที่เอกมัยคือที่คนในครอบครัวถือกรรมสิทธิ์กัน9 คนครับในปี 2 ปีที่ผ่านมาเขาพยายามขายที่ดินตรงนี้ แล้วคนอื่นเขากดดันให้ทรายเซ็นมอบสิทธิ์ของกรรมสิทธิ์ของเรา ให้แม่รับเงินแทนเราแล้วทรายก็ไม่ยอมเซ็นครับ
เลยมันเป็นเรื่องที่เขาอยากได้คืนด้วยอันนั้นครับ เพราะอะไรถึง ถึงเราไม่ยอมเซ็นนะฮะมันคือสิทธิ์ของเราอะครับคือมันคือที่ที่คุณตาเขาให้เราอะครับเลย เราก็ควรได้รับเงินที่มันได้จากการขายไหมอะครับแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนเขาไม่ได้เงินนะครับเขาก็ได้เงินแต่เขาอยากได้ของเราด้วยอะครับแต่ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะหยุดตรงไหนครับ ความต้องการนะครับ เราได้คุยกับเขาเรื่องนี้ไหม เราเคยประชุมครอบครัวเรื่องนี้แล้วครับ อ๋อโอเค ครับแล้วมันก็ไม่ได้ไปไหนครับ โอเคไม่ได้ก้าวล่วงตรงนั้น แต่ผมขอกลับมาที่ IG Story นิดหนึ่งนั่นหมายความว่าคุณกำลังจะบอกว่าพี่สะพ้ายรู้เรื่องนี้ ก่อนที่มันจะเป็นข่าวดังณตอนนี้ใช่ไหม เขาไม่ได้รู้ ดี ผม เทล ผมไม่รู้ว่าทางสามีเขาได้พูดอะไรกับเขาหรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย อ๋อ ผมไม่รู้ตรงนั้น โอเค แต่พี่สะพ้ยเขาไม่ได้จากปากทรายนะครับ ไม่ได้รู้เรื่องนี้ เพราะเราไม่ได้โอกาสได้คุยกันครับเขาเพิ่งมารู้ตอนที่ทรายทำคลิป โอเค ใช่ครับ อันนี้ให้ความเป็นธรรมกับเขาเหมือนกันเพราะเขาไม่รู้ก่อนหน้านี้ ใช่ครับ แต่สิ่งที่เขาออกมาทำเกี่ยวกับการโพสต์โฉนดอะไรแบบนั้นอ่ะทรายว่ามันก็ไม่เหมาะสมครับ เพราะมันเป็นการเบียดเบียนประเด็นเกี่ยวกับการทำร้ายในครอบครัวให้มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน ซึ่งจุดประสงค์ของเรากับคนอื่นๆที่รับฟังเรื่องนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สิน มันไม่มีทรัพย์สินอันไหนที่มันสำคัญเท่ากับชีวิตของเด็กคนหนึ่งอะครับกับเรื่องแบบนี้เลย แต่ทายว่าเขาก็คงไม่รู้หรอกครับ มีคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็กอดคุณเยอะมากนะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าสิ่งที่คุณทรายพูดเนี่ยมันไปโดนใจกับใครอีกหลายคนในสังคมที่อาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะใกล้เคียงกันโดนคล้ายๆกัน ที่อย่างที่ผมเปิดรายการมานะครับว่าก่อนหน้านี้อาจจะเก็บเงียบมาตลอดชีวิตไม่กล้าพูด ไม่กล้าทำอะไร ความกลัว ถ้าเราไม่ได้นั่งอยู่ในเก้าอี้เขาเราจะไม่มีวันรู้หรอกนะครับว่าความรู้สึกจะเป็นยังไง ผมก็ไม่มีวันรู้ ผมทำได้แค่รับฟังแล้วบอกอ๋อมันเป็นขนาดนี้เราก็พยายามที่จินตนาการว่ามันร้ายแรงขนาดไหน แต่คนที่เจอจะเข้าใจทรายดีจะรู้ดีเลยว่าสิ่งที่คุณทรายกำลังสื่อสารคืออะไร ครับ และอันนี้คือที่ผมอยากจะบ่งบอกและส่งกำลังใจให้คุณกับคนอีกหลายคนที่เขาบอกว่าคุณทรายเหมือนเป็นแสงสว่างขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะเพราะฉะนั้นวันนี้รายการของเราจะอย่างที่บอกผมไม่ลงรายละเอียดดีเทลเรื่องของอะไรอย่างนั้นแต่ว่าเราจะพูดถึงคนคนหนึ่งที่เจออะไรมา แล้วเขาก้าวข้ามยังไง และอาจจะมีแซมบ้างแหละว่าในระหว่างทางเขาต้องสู้กับอะไรยังไง จนวันนี้ก้าวผ่านมาได้ แต่มีบุคคลท่านหนึ่งที่คุณทรายเขียนถึงและพูดถึง ก็คือคุณตา ครับ คุณตาเหมือนเป็นเสาหลักให้กับคุณทรายก่อนหน้านี้ก่อนที่ท่านจะสิ้นลมหายใจไปด้วยความเคารพผมเคยเจอท่านนะครับ ผมเคยเจอท่านอยู่2 ครั้งมั้งถ้าผมจำไม่ผิด ครับ ท่านจำนง คนนี้แหละคือเสาหลักของคุณ ไม่เอา ถ้าวันนี้คุณตายังอยู่เรื่องราวแบบนี้จะไม่มีการเกิดขึ้น ไม่ทรายคิดว่าทรายทำทุกอย่างนะครับ เราไม่ได้พูดก่อนหน้านี้เพราะว่าทรายรักคุณตาแหละครับเรายังคิดถึงเขาทุกวันครับแล้วเราก็มองญาติๆของเราว่าเป็นลูกหลานของเขา แต่ในวันนี้ทรายรู้สึกว่าเขาไม่ได้ประพฤติตัวในวิธีที่ทรายคิดว่าคุณตาคงโอเคครับแล้วถ้าเกิดคุณตาอยู่กับทรายวันนี้คุณตาคงบอกให้เราเดินออกครับครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณทรายต้องการมากที่สุดตอนนี้หรือเปล่า ใช่ครับ คุณพูดแล้ว ความอิสระ I want my life my freedom and my dignity คือทุกอย่างครับเรามีสิทธิ์ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ที่จะมีชีวิตที่มีความยุติธรรมมีอิสระแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกเป็นตัวตนของเรา พูดความจริงโดยไม่มีอะไรมากัดหรือบิดเบียนความจริงของเราครับมันคือชีวิตของเราเราไม่ได้เซ็นสัญญาที่จะต้องใช้ชีวิตตามความ
เหมาะสมในมุมมองของคนอื่นในชีวิตนี้เรามีแค่เราคนเดียวอะแล้วถ้าเกิดเราไม่เป็นเสียงให้ตัวเองอะแล้วใครจะมาเป็นเสียงให้เราอะเหยื่อบางคนที่โดนเรื่องเนี้ยเราก็คิดว่าแบบสิ่งที่มันเจ็บใจที่สุดคือเรากลัวที่จะเป็นเสียงให้กับตัวเองครับเพราะเรากลัวว่าเสียงเรามันไม่ดังพอแต่ถ้าเกิดเราไม่ใช้โอกาสที่จะพูดให้ตัวเองจริงๆอะเราไม่มีวันรู้หรอกว่าเสียงเราอะมีพลังขนาดไหนครับมันมีแค่เราคนเดียวที่จะทำให้ชีวิตเราอะมีความสุขได้ครับแล้วมันเริ่มต้นด้วยการยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันเจ็บใจเราครับคุณทรายบอกต้องการอิสระ ใช่ครับอิสระนั้นมันจะมายังไงครับบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยคุณทรายก็อิสระได้นี่ก็เดินออกมาเลยถูกไหมไหนๆคุณก็อยู่คนเดียวมา6 ปีแล้วไหนๆคุณก็เป็นนักอนุรักษ์ทะเลอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วคุณก็ไปทำอะไรของคุณสิครับแล้วคุณอยากจะเปลี่ยนสมมตินะเปลี่ยนนามสกุลใช่ไหมจากสกอตเป็นสมุทรก็สามารถทำได้บรรลุนิติภาวะแล้วคุณก็ไปทำเลยแล้วคุณก็เดินออกมาเลยก็เป็นอิสระแล้วอันนี้คือบางคนอาจจะถามย้อนกลับนะผมทำหน้าที่ในการสื่อในถามกลับว่าแล้วอิสระของคุณมันคืออะไรอิสระที่มีความยุติธรรมครับมีศักดิ์ศรีครับซึ่งตอนนี้ทรายมีอิสระใช่แต่ความยุติธรรมกับศักดิ์ศรีอ่ะมันไม่ได้มีนะครับในเรื่องนี้เราไม่ได้เลือกที่จะเดินออกเราต้องออกเพราะว่ามันไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยของเราอะแล้วอันนั้นไม่ใช่ชีวิตที่คุณตาเขาจินตนาการไว้ให้เราครับถ้าเกิดเขาจินตนาการจะให้เราไร้บ้านอดอยากเขาคงไม่มอบทรัพย์สินอะไรต่างๆให้กับเราหรอกครับใช่นั่นหมายความว่าคุณต้องการอิสระออกมาโดยได้รับความเป็นธรรมครับผมแบ่งเป็นหมวดหมู่นะทนายเจมส์หมวดหมู่แรกคือความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นกับคุณกับสิ่งที่คุณโดนกระทำใช่หรือไม่ใช่ครับ นั่นคือ1นะใช่ครับ2ความยุติธรรมที่คุณควรจะได้รับจากที่คุณตามอบให้ถูกต้องไหมครับซึ่งทุกปีนะครับคุณตาเขาจะให้หน้าที่กับลูกลุงหน่อยนะครับให้มอบเงินเป็นตัวแทนของปันผลของบุญรอดไม่ต้องเอ่ยชื่อไม่เป็นไรเราก็ไม่รู้เป็นใครแต่โอเคโอเคของบุญรอดให้กับลูกหลานทุกคนซึ่งตั้งแต่ต้นปีนี้ตรงนี้ทรายก็ไม่ได้แล้วครับคือเขาบีบทรายจากทุกมุมครับตอนนี้ครับคือของที่คุณตาเขาเจตนาที่จะให้ทรายตอนนี้ทรายก็ไม่ได้เหมือนกันครับในทุกๆมิตินี่ไม่ใช่ความยุติธรรมเลยครับทรายไม่ได้ทำอะไรผิดครับมันต้องมีสัญญาไหมทนายเจมส์คือลักษณะแบบนี้คือผมไม่ก้าวล่วงในครอบครัวในการตัดสินใจในการดำเนินการของครอบครัวนะครับเพราะจริงๆผมก็รู้จักพี่ๆน้องๆหลายท่านในครอบครัวนี้นะครับเอาเป็นว่าอันนี้เราทำเป็นกลางๆนะครับจะได้เป็นความรู้ว่ามันต้องเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไหมว่าโอเคหรือเขาสามารถที่จะเป็นวาจาและสุดท้ายคือไม่ทำตามก็ได้คือด้วยลักษณะของผมไม่แน่ใจว่าเขาให้กันมาแบบไหนอย่างไรนะครับถ้าเกิดลักษณะของเงินปันผลนั่นหมายถึงคุณไปเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทหรือเปล่าไม่ครับมันคือตอนแรกคุณตาเขาจะให้หุ้นแต่ด้วยเหตุผลใดๆไม่รู้เขาเอาหุ้นไปให้ลูกแทนแต่ให้ลูกเซ็นสัญญาว่าจะมอบตัวเลขจำนวนที่มันสมทบเท่าเทียมกับหุ้นที่เขาจะให้หลานๆให้กับหลานๆทุกปีครับเราได้มาประมาณสัก10 กว่าปีแล้วนะครับเพิ่งจะไม่ได้ปีนี้แหละตอนที่มันเริ่มมีปัญหาภายในครับมีสำเนาเอกสารเก็บไว้ไหมครับสำเนาสัญญาอะไรพวกนี้มีครับก็อาจจะฟ้องให้ปฏิบัติตามสัญญาก็ได้ครับนะครับก็ถ้ามีลายลักษณ์อักษรใช่ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เขาคงต้องไปก็ต้องไปว่ากันนะเผอิญคำถามนี้มันงอกขึ้นมาเนื่องจากผมถามว่าต้องการอิสระอย่างไรเพราะอิสระของคุณทรายที่ผมบอกไปว่าบางคนอาจจะบอกคุณก็เดินออกมาเลยถูกต้องไหมไม่ใช่เป็นอะไรแต่โอเคผมเข้าใจแล้วแบ่งเป็นหมวดหมู่ใช่ไหมถูกครับอิสระก็คือต้องได้รับความยุติธรรมกับสิ่งที่เขาถูกกระทำในมุมนี้ผมสรุปนี้เนาะถูกกระทำคือข้อทุกอันที่เขาจะชอบอ้างจากที่ผมฟังนะคะคือทำให้ชื่อเสียงครอบครัวเสียหายซึ่งก่อนหน้านี้นะครับแล้วถึงตอนนี้ด้วยผมคิดว่าสิ่งที่ผมออกมาทำไม่ได้ทำให้ชื่อเสียง
เสียหายด้วยการกระทำของผมเอง แต่มันคือสิ่งที่เราโดนกระทำแล้วเราออกมาเล่าให้ฟัง ก่อนหน้านี้ในงานที่ผมทำเรื่องสิ่งแวดล้อม เชื่อว่ามันจริงๆมันทำให้คนในครอบครัวดูดีด้วยซ้ำครับ ครับ อันนี้ยังไงทนายเจมส์มันเป็นเส้นบางๆ หรือเปล่าทางกฎหมาย คือผมเท่าที่ผมฟังน้องพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันมี1บุคคลกระทำและมีอีก1กลุ่มบุคคลที่มีหน้าที่ตามกฎหมายที่จะปกป้องเขาแต่ไม่ทำถูกไหม ครับ นี่คือสิ่งคาใจคุณ แล้วก็พอมาถึงปัจจุบันเนี่ยเขาก็ถูกบีบคั้นต่างๆ เพื่อไม่ให้เอาเรื่องพวกเนี้ยมาพูดอย่างนี้หรือเปล่า ใช่ครับ ใช่ไหมฮะประมาณนี้ครับ คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับพี่ชินครับ โอเค มันเป็นเรื่องที่อยู่ในครอบครัวของเขาเอง เราฟังเขาก็ฟังเขาแค่ฝ่ายเดียวนะพี่ชินนะ ถูกครับถูกครับ เราก็ไม่รู้ว่า แล้วผม อีกฝั่งหนึ่ง ย้ำเลย อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้ว่าเขามีเหตุผลอะไรของเขาล่ะ เราก็ไม่รู้ เขาต้องมีเหตุผล แต่ณวันนี้ผมก็ต้องบอกว่าน้องเก่งมาก น้องกล้ามากที่ก้าวข้ามผ่านความกลัวทั้งปวงนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีๆ ให้กับคนอื่นที่กำลังตกอยู่ในภาวะแบบนี้ให้ก้าวออกมา ทุกอย่างมันมีกฎหมายเนี่ยมันยุติธรรมเสมอแหละครับ เพียงแต่ว่าคุณจะไปเจอช่องของการใช้กฎหมายนั้นอย่างไรแค่นั้นเอง ครับ บางคนเขาถึงวิ่งไปหาอินฟูไงเพื่อให้อินฟูเนี่ยจัดการให้เขาเพราะบางทีเขาไปสายตำรวจแล้วเขาไม่ได้ความยุติธรรม บางครั้งถูกปิดเขาเรียกว่าอะไรปิดช่องด้วยคำว่าโกหกไม่เชื่อในสิ่งที่เด็กพูด ครับ บางครั้งถูกปิดกั้นด้วยกำแพงกตัญญู ครับ กำแพงชื่อเสียงพวกเนี้ยครับ ก็เลยไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมมองอย่างนี้ ครับ โอเค อิสระอย่างที่ผมบอกของคุณทรายคือต้องได้รับความยุติธรรมกับทุกมิติที่เขาโดน นี่คือมุมของคุณทรายนะครับ อย่างนี้คุณผู้ชมเพิ่มเติมฮะคนที่ทักมาบอกว่าทำร้ายร่างกายแม่นะครับเขาบอกว่าคุณทินครับ ไม่ใช่ทรายรวมตัวกับญาติครับ แต่ทรายกับบอดี้การ์ดทำร้ายแม่ครับ ดมอย่าดมแท็บ อุ้ยอันโอสถต้องเข้าแล้วตอนนี้คืออาจจะต้องมีรายละเอียดเนอะบางทีที่ไหนยังไงเมื่อไหร่มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะ และอันนี้เขาเพิ่มเติมมา อันนี้ผมถามขออนุญาตคุณก่อน เพราะเมื่อกี้นี้คือมันต่อเนื่องแต่อันเนี้ยใช่ไหม ไม่ครับ โอเค อันนี้ไม่ต้องอ่านเนาะ ต้องอ่านปะไม่ต้องเนาะ เอาเป็นว่าก็คือรวมๆกันก็คือเรื่องของการทำร้ายร่างกายนะครับอ๋อโอเค คืออย่างนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่ถามเข้ามาเขาบอกเขา follow IG ของกลุ่มเครือญาติอยู่ แล้วก็ได้เห็นข้อความที่มีการลง IG โดยญาติพูดถึงคุณนู่นนี่นั่น 3 4 5 อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันแล้วครับ ครับ ผู้ชม หลัก ด้วยควม ฐานครับหลักฐาน แล้วก็หลักฐาน ขอดูหลักฐาน โอเค อ่ะ That's crazy คุณทรายมองตัวเอง หลังจากนี้ อีกสัก 5 ปี 10 ปี ไปทางทิศทางไหน เพราะว่าถ้าเรื่องนี้เอาว่ากันตรงๆนะครับผู้ชมถ้าสมมติมันก็จะต้องมีการขึ้นลงขึ้นศาลเนาะ ครับ ถ้าเกิดต้องไปถึงขนาดนั้นนะครับ เรื่องราวนี้อาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะฮะถ้ามันถึงวันนั้นวันที่ทุกอย่างมันจบลงแล้วเคลียร์แล้ว คุณทรายอยากเห็นภาพตัวเองในวันข้างหน้าอย่างไร อยากให้คนจำทรายในภาพอย่างไร ผมขออนุญาตนะฮะคุณทรายให้เวลาคิดนิดนึงขออนุญาตคุณผู้ชมนิดหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะได้มอบอันนี้ให้คุณทรายจะได้เพิ่มเติม คุณผู้ชมครับขออนุญาตนะฮะตรงนี้ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังคุณทรายตอบคำถามนี้ แต่ขออนุญาตมอบให้คุณทรายก่อนนะครับเนี่ยคุณทรายครับนี่นะฮะเป็น
ไมบาซินเม็ดอมซิงค์พลัสนะครับผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมอบให้ทนายด้วยนะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับต่อกันที่มังกรทองนะครับคุณผู้ชมนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับคุณผู้ชมครับแต่วันนี้ขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้ครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอันนี้คุณทรายดมได้6 กระปุกพร้อมกันในเวลาเดียวกันเลยนะฮะให้ไปแพ็คหนึ่งแบบนี้นะครับขอบคุณมากๆครับจากอ้วยอันโอสถนะครับนี่ฮะเขากุยต่อกันที่ยาท่าตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทครับเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับซึ่งยาท่าตุน้ำขาวนะครับคุณผู้ชมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าตุน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลจาก HK Pharmaceutical นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทนะครับต่อกันที่เครื่องปรับอากาศนะครับ Star Air เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยนะครับที่ออกมานะฮะเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราเขาออกแบบมาโดยเฉพาะเลยนะฮะไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดียวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air มีให้เลือกครบทุกแบบนะครับตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ดีไซน์ทันสมัยเย็นเร็วเงียบมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานและสำหรับใครที่กังวลเรื่องค่าไฟช่วงหน้าร้อนนะครับไม่ต้องห่วง Star Air มี Air Solar Hybrid ครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ 60% คิดถึงแอร์ตัวใหม่ต้อง Star Air นะครับสนใจติดต่อได้ที่ Line @official นะครับก็คือ @Star Air มีตัว E ติดท้ายด้วยนะครับ@Star Air หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสามารถเข้าไปหาได้ที่ www.starair.com นะครับขอบคุณมากๆครับ Star Air นะฮะคุณผู้ชมครับมีต่อใช่ไหมจัดมาอย่าไปกลัวเติมความเข้มฮะจะได้ตื่นกันหน่อยคุณทรายรู้สึกดูเครียดนิดนึงนะฮะแต่นี่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจนะครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมนะครับสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับบัดดี้ดีนนะฮะเดี๋ยวเราปิดท้ายด้วยอันนี้ฮะคุณผู้ชมครับสนับสนุนโดยผงปรุงรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่ง No.1 ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Food Land และซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งนะครับคุณทรายคุณอาจจะต้องเนี่ยผมขอแนะนำตรงนี้วันนี้นี่เดี๋ยวมันจะได้ไม่บังหน้าคุณนี่แบบนี้โอเคไหมนี่ว่าของดีนะโอเค good stuff นะคุณหัวเราะอะไรมองให้ขอบคุณมากนะครับรถหนึ่งคุณหัวเราะอะไรอ่ะไม่ครับดมมีรถกู้ชีพมาแล้วเนี่ยเสียงได้ยินเสียงป่ะวีหวอนะครับคุณผู้ชมตกลงคุณทรายมองตัวเองยังไงอยากให้คนจำคุณอย่างไรอยากให้คนนึกถึงคุณในมิติไหนด้านไหนยังไงครับใช่อยากเป็นนักอนุรักษ์ที่คนเขาไว้ใจที่จะปกป้องทรัพยากรประเทศนี้ครับนั่นคือสิ่งที่ทรายอยากเป็นมากที่สุดใช่ครับทรายเกิดมาเพื่อเป็นนักอนุรักษ์เดินหน้ามุมนี้แน่นอน 100% ครับอาจจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสิ่งแวดล้อมด้วยครับก็ไม่แน่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ในอนาคตครับครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งคุณบอกว่าคุณอยากได้ความเป็นธรรมเอาพูดตรงๆซึ่งพี่สะพ้ายคุณเขาขอถอยห่างออกจากสามีอันนี้ถือเป็นความเป็นธรรมอย่างหนึ่งหรือเปล่า
ไม่นะครับ เพราะว่าเรามองจุดต้นเหตุคือพี่ชายกับแม่ครับ ไม่ใช่พี่สะใภ้อะครับ เลยสิ่งที่เขาต้องเลือกที่จะทำมันจริง ๆ มันไม่ได้เป็นจุดประสงค์ที่เรา มันไม่ได้แก้ไขเรื่องที่เกิดขึ้นครับ แต่มันแค่เป็นหนึ่งอย่างที่มันน่าสงสารเขาครับ กับสิ่งที่เขาต้องทำทรายสงสารเขาแล้วอยากให้เขาดูแลสุขภาพจิตในช่วงนี้ครับทรายคิดว่าเรื่องที่เขาได้รับมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วทรายคิดว่าอยากให้เขาดูแลตัวเองในช่วงนี้ครับทรายเสียใจกับเขาด้วยครับ คุณจะกลับมารายการผมอีกเมื่อไหร่ หวังว่าครั้งต่อไปที่กลับมาคง เอาเป็นเรื่อง ไม่ใช่ ง่าย เรื่อง ๆเอาเป็นเรื่องง่ายๆหน่อยอะครับ เหมือนแบบ เรื่องนี้หนักเนาะ หนักครับ เพราะครั้งที่แล้วคุณมารายการเรามีช้อยส์ให้เลือกจำได้ไหมมีคำถามแล้วมีช้อยส์ให้เลือกนะ ใช่ครับ ทนายเจ เพ มส์ ราะว่า อันนั้นหนักมากเลยนะ รายการนี้อยากทรมานทรายต่อครับทราย อันนั้นเป็นเกม สุขทรมานไม่พอครับ ไม่อันนั้นเป็นเกมอันนั้นเป็นเกมเนี่ยมีคนบอกให้คุณยิ้มเยอะๆ ถ้าเกิด อ่ะ ทางรายการรู้ว่าทรายเจอเรื่องแบบนี้มาทั้งชีวิตอะครับ ปีที่แล้วอะครับยังจะคงโยนคำถามยากๆเหมือนปีที่แล้วไหมอะครับรู้สึกผิดนิดนึงไหมครับ เพราะว่าโอ้โหความเครียดความเครียดที่ทรายมีในรายการรอบนั้นอะมันเกินคำบรรยายเลยครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าเราเครียดเรากดดันเขาในโอ้โหเรื่องราวดราม่าไม่ใช่นะ แต่มันเป็นความเครียดเกิดจากคำถามคล้ายๆเกมเศรษฐีประมาณนี้เนาะว่าให้เลือกช้อยอ่ะซึ่งมันก็เป็นช้อยน่ารักในตอนนั้นที่มาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตอนนี้ได้นะฮะถ้าใครยังไม่ได้ชมรายการตอนนี้นะครับเมื่อวันที่ 23 เมษายนปีที่แล้วคุณทรายมาในรายการและหมวกใบนี้เราให้คุณทรายเป็นครั้งแรกหมวกใบนี้ไม่เคยให้ใครเพราะมันเป็น limited edition ให้คุณทรายไปและผมเข้าใจว่าคุณทรายใส่ด้วยนะฮะ ใช่ใส่ไปเก็บขยะที่ขอนแก่น ใส่ไปเก็บขยะที่มันมีภาพออกมาด้วยนะครับซึ่งต้องขอบคุณคุณทรายมากๆเลยนะครับวันนั้นให้ไปทนายเจมส์ผมไม่ได้ให้คุณนะฮะ ครับ ไม่เป็นไรครับ ผมลูกเมียน้อยอยู่แล้ว โอ้ยยะไม่ต้องน้อยใจ วันนี้ฮะ อุ๊ย พี่เจมส์ทำไมนะ ซื้อเอา ซื้อเอาพี่เจมส์ซื้อเอา แต่ผมอยากมอบสิ่งนี้ให้คุณครับ อะไรอะฮะ มันเป็น box set limited edition เหมือนกัน ครบรอบ 5 ปีของรายการถกไม่เถียง ซึ่งคุณก็เป็นอีกหนึ่งแขกรับเชิญคุณภาพที่เข้ามาในรายการและเป็นส่วนร่วมที่ทำให้รายการอยู่ได้ถึง 5 ปี บ็อกเซตนี้ประกอบไปด้วยไอเทมอยู่ 3 ชิ้น มีมาม่ามี ไม่ใช่เป็นอะไรนะ ไม่ใช่เป็น survival kit นะฮะ ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันเป็นบ็อกเซตที่คุณดูอันนั้นก่อน ทำไมอ่ะ สติกเกอร์ไง สติกเกอร์ผ มั ม น เอง ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ ที่จะผลิตภาพพวกนี้ออกมาให้คนใช้ครับ โอ้ยตายแล้วคุณ ใช่รู้สึก อึ้งการพิจารณาในรอบนี้นะครับ ขอบคุณ มัน มาก เป็นไอเดียของใครครับ ของทีมไหม ของทีมงาน ทีมน้อยร้อยอาชีพ ก็มีหลากหลายอาชีพในนี้ แล้วก็มีเกมที่คุณมาเล่นกับผมด้วย ทีม เกม เขา หมา แกล้ง ป่า พี่ครับ เนี่ยเกมหมาป่าคุณมาเล่นกับผมด้วยเนี่ยใช่ไหมฮะนั่นคือ1ไอเทมนะครับมีจำนวนจำกัดไอเทมอีกอันหนึ่งคือตัวนี้เป็นเสื้อถกไม่เถียง แต่ผมไม่อยากคลี่ออกมานะครับคุณจะได้เก็บ ได้ แต่ว่ามีโลโก้ถกไม่เถียง 5 ปี ซึ่ง ได้ เนื้อผ้าบางเบาแบบของพรีเมียมจริงๆนะฮะราคาตั้งขายที่ 690 จาก Grand Sport เราทำร่วมกับ Grand Sport นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวโอเคเอาหยิบออกมาใช่ไหมทีมงานบอกอยากให้ผมหยิบออกมาคลี่ให้คุณดู เราให้จริงอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้นี่ทราย จะเอาสติกเกอร์อันไหนไหมฮะ นี่คุณยังติดใจสติกเกอร์ผมอยู่เหรอ่ะ จะเอาอันไหนไปติดไหมครับ เปล่าเขาจะแบ่งให้ผม นี่ตัวนี้ here look That's nice yeah ถกไม่เถียง the discussion you see very nice ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ ข้างหลังเป็นอย่างนี้ นี่since 2021 ครับ right next chapter อันนี้ครบรอบ 5 ปีนะครับ ให้คุณทราย และอันสุดท้ายอันนี้ผมขอบอกเลยคุณชอบดมใช่ไหมล่ะ คุณเจอสิ่งนี้ไปเลยครับ เวลาคุณเดินไปเป็นนักอนุรักษ์ใช่ไหมคุณจะต้องมีที่แขวนคุณอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเครียดสิ นี่ยาดมถกไม่เถียง ดมแล้วเถียงต่อได้ นี่คือสโลแกนของเราเหมาะกับคุณมาก ดมไปแล้วเถียงต่อได้ นี่มันเป็นเคสข้างในเป็นยาดมสมุนไพรตามมังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะฮะนี่แล้วมันมีที่คล้องเห็นไหม
you can put it as a keychain you see That's very nice so when you go out and do your ใช่ไหม activist stuff เนี่ยหอมเนี่ยดมได้เนี่ย ขอบคุณมากครับ ทำหน้าอยากได้หน่อยนิดนึงสิเย้แต่คุณผู้ชมสามารถที่จะเป็นเจ้าของได้นะครับร่วมฉลองกับเรานะฮะสแกน QR Code หน้าจอนะครับ799 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายบางส่วนเราจะมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรซึ่งมูลนิธิบ้านพระพรก็จะดูแลเด็กๆนะครับเด็กๆแล้วมอบให้นะครับราคาได้ใช่ครับ799 บาทถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของเหมือนคุณทรายนี่มอบให้คุณทรายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับพี่เจมส์ครับ ครับผม สแกน QR Code จ่ายตังค์ได้ครับขอบคุณมากครับน่ารักมากๆเลยครับโอเคไหมเนี่ยจะสแกนแล้วใช่ไหม QR Code ค้างไว้หน้าจอคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code ได้นะคุณทรายยังติดใจสติ๊กเกอร์ของผมอยู่อ่ะ ติดใจสติ๊กเกอร์ของผมอยู่อ่ะคุณทรายคำถามซีเรียสคำถามสุดท้าย ครับ มันมีวิธีที่จะจบเรื่องราว ที่มันเกิดขึ้นนี้แบบง่ายๆไหมโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการทั้งหมดยาวไป หรือยังไง ผมถาม ต้องคุยกันนะครับ มันต้องคุยกันครับผมเปิดโอกาสเสมอที่จะคุยกันครับมันต้องมีการคุยกันที่จะให้เรื่องนี้จบ การใช้กฎหมายแล้วเข้าศาลนะฮะเกี่ยวกับเรื่องครอบครัว ผมว่ามันเป็นเครื่องมือที่มันแสดงถึงความไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาครับ เพราะมันไม่มีอะไรที่เราไม่แก้ไขได้ด้วยการคุยแล้วก็ตกลงอะไรกัน แต่วันที่เราใช้กฎหมายมันเป็นการใช้การขู่มันเป็นอำนาจแบบหนึ่งครับ เลยฉันคิดว่ามันควรเจรจากันครับควรคุยกันครับ ถ้าคุณแม่ และพี่ชายอยากจะคุยกันต่อหน้ากับคุณ ให้เลขาติดต่อมาก็ได้ครับ แต่เจอได้ใช่ไหม ได้ครับแต่คงต้องมีคนอื่นในครอบครัวมาด้วยครับ ที่เป็นผู้ใหญ่ครับมาเป็นกลางครับ คุณยังมีความรู้สึกความรัก ให้กับครอบครัวคุณไหม ใช่รักเขาในฐานะที่เขาเป็นสิ่งที่มีชีวิตครับ แต่มันไม่ได้มีอะไรไปเกินคำนั้นครับ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะ ครับ ทราย ผมก็ขอให้ทุกอย่างมันออกมาด้วยดี ขอบคุณมากครับ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อย่างที่ผมบอกเรารู้จักกันก่อนหน้านี้คุณมารายการผม2-3 รอบใช่ไหมครับ แล้ววันนี้คุณให้เกียรติมากับผมอีกนะครับเราได้พูดคุยแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโต๊ะนี้นั่นทนายเจมส์ ครับ ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็คงจะเป็นกำลังใจ แล้วก็คงเป็นแง่คิดเป็นข้อคิดให้กับสังคมในหลากหลายมิติ บางคนมองแล้วอาจจะได้เรื่องนี้ บางคนมองแล้วอาจจะได้เรื่องนั้น แต่โดยเฉพาะกับคนที่ต้องเผชิญตถากรรมคล้ายๆคุณทราย ก็คงจะเห็นถึงแสงสว่าง ว่าบางทีคนเรามันหมดหนทางมันหมดทางสู้มันยังอาจจะมีช่องทางเล็กๆในการสู้โดยผ่านตัวอย่างของคุณทราย ครับ ก็เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณมากครับ นะครับ แล้วก็ คุณผู้ชมครับ ไม่รู้นะทางกฎหมายก็ว่ากันไปนะทนาย ครับ แต่ทาง 4G หน้าจอเราเปลี่ยนนามสกุลให้แล้วเนี่ย อุ้ย โอ้ว้าวใครไม่เคยเห็นมันสะกดออกมาแบบนั้นนะฮะสาชอบนะฮะ สายสมุทรมันคือสิ่งที่คุณปรารถนา ซึ่งวันหนึ่งคุณอาจจะเปลี่ยนหรืออาจจะตัดสินใจยังไงอันนั้นเรื่องของคุณแล้วแหละเพียงแต่ว่าคุณบอกคุณอยากจะเปลี่ยน ใช่ไหมครับ ครับ เราจะได้ทำครับ ลึกสุดใจนะ สายสมุทร คนก้นบึ้งหัวใจของน้องทราย ใช่ครับ และในเวลาเดียวกันนะครับ ผมก็ต้องขอ เราก็ต้องเป็นธรรม ครับ กับฝั่งคู่กรณี หรือฝั่งครอบครัวผมไม่อยากจะใช้คำว่าคู่กรณีมันก็ดูนะแต่มันคือทางกฎหมายมันคือใช้คำว่าคู่กรณีหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ anyway ก็ หวังว่าจะ
สุดท้ายถ้ามีการคุยกันก็ขอให้มันหาทางออกได้ดี หรือว่าถ้าท่านตัดสินใจอย่างไร อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งท่านสามารถทำได้แล้วสื่อทุกสื่อรอที่จะนำเสนอข้อมูลรวมถึงรายการผมด้วยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายที่เกิดขึ้นเพราะทราย you know that I know some of your relatives Yes okay I feel sorry for you you're right brother Yes sure Yes ขอบคุณครับ hang in there right โอเคนาเจมส์ครับ ก็จริงครับผม ครับพี่ทราย see you man สวัสดีค ขอบ รั คุณครับ thank you very much ขอบคุณมากๆครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือถงไปเทียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ